หนังสือเล่มนี้เน้นแนวปฏิบัติไม่ใช่ปรัชญาเป็นคู่มือปฏิบัติไม่ใช่ตำราทฤษฎีหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการเงินทองอย่างเร่งด่วนผู้ที่ปรารถนาร่ำรวยก่อนแล้วค่อยคิดปรัชญาในภายหลังหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ยังไม่พบทั้งเวลาทรัพยากรและโอกาสที่จะศึกษาอภิปรัชญาอย่างลึกซึ้งแต่ต้องการผลลัพธ์และพร้อมที่จะยึดถือข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานสำหรับการปฏิบัติโดยไม่ต้องลงลึกถึงกระบวนการทั้งหมดที่นำไปสู่ข้อสรุปเหล่านั้นคาดว่าผู้อ่านจะเข้าใจข้อความพื้นฐานเกี่ยวกับศรัทธาเช่นเดียวกับที่เขาเข้าใจข้อความเกี่ยวกับกฎของการกระทำทางไฟฟ้าหากข้อความเหล่านั้นได้รับการประกาศโดยมาโคนีหรือเอดิสันและด้วยความเชื่อที่ว่าเขาจะพิสูจน์ความจริงโดยปฏิบัติตามโดยปราศจากความกลัวหรือความลังเลไม่ว่าชายหรือหญิงใดที่ทำเช่นนี้ย่อมร่ำรวยเพราะวิทยาศาสตร์ที่นำมาใช้เป็นวิทยาศาสตร์ที่แน่นอนและความล้มเหลวนั้นเป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามเพื่อประโยชน์ของผู้ที่ต้องการศึกษาทฤษฎีทางปรัชญาและเพื่อให้ได้มาซึ่งพื้นฐานทางตรรกะของความเชื่อข้าพเจ้าขออ้างอิงหลักฐานอ้างอิงบางส่วนไว้ณที่นี้ทฤษฎีเอกภาพแห่งจักรวาลทฤษฎีที่ว่าหนึ่งคือทุกสิ่งและทุกสิ่งคือหนึ่งว่าแก่นสารหนึ่งแสดงตนออกมาในรูปขององค์ประกอบมากมายที่ดูเหมือนเป็นของโลกวัตถุมีต้นกำเนิดจากศาสนาฮินดูและค่อยๆแพร่หลายเข้าสู่ความคิดของโลกตะวันตกเป็นเวลา200ปีมันคือรากฐานของปรัชญาตะวันตกทั้งหมดรวมถึงปรัชญาของเดการ์ตสปิโนซาไลนิสโชเปนฮาวเวอร์เฮเกลและเอเมอร์สันบทที่1สิทธิในการร่ำรวยไม่ว่าจะกล่าวสรรเสริญความยากจนอย่างไรความจริงก็ยังคงอยู่ที่ว่าการมีชีวิตที่สมบูรณ์หรือประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนั้นเป็นไปไม่ได้หากปราศจากความมั่งคั่งไม่มีใครสามารถก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในด้านพรสวรรค์หรือการพัฒนาจิตวิญญาณได้หากปราศจากเงินทองมากมายเพราะการจะเผยจิตวิญญาณและพัฒนาพรสวรรค์นั้นเขาต้องมีสิ่งของมากมายไว้ใช้และเขาไม่สามารถมีสิ่งของเหล่านี้ได้หากปราศจากเงินทองที่จะซื้อมันมนุษย์พัฒนาจิตใจจิตวิญญาณและร่างกายโดยการใช้สิ่งของและสังคมก็ถูกจัดระเบียบไว้ว่ามนุษย์ต้องมีเงินจึงจะเป็นเจ้าของสิ่งของได้ดังนั้นพื้นฐานของความก้าวหน้าทุกประการของมนุษย์จึงต้องเป็นวิทยาศาสตร์แห่งการร่ำรวยเป้าหมายของชีวิตทั้งหมดคือการพัฒนาและสิ่งมีชีวิตทุกตัวมีสิทธิที่จะได้รับการพัฒนาทุกอย่างที่ตนสามารถบรรลุได้สิทธิของมนุษย์ในการมีชีวิตหมายถึงสิทธิในการใช้สิ่งของต่างๆได้อย่างอิสระและไม่มีข้อจำกัดซึ่งจำเป็นต่อการพัฒนาจิตใจจิตวิญญาณและร่างกายอย่างเต็มที่หรืออีกในหนึ่งก็คือสิทธิในการร่ำรวยในหนังสือเล่มนี้ข้าพเจ้าจะไม่กล่าวถึงความร่ำรวยในเชิงเปรียบเทียบการร่ำรวยอย่างแท้จริงไม่ได้หมายความว่าพอใจหรือพอใจกับสิ่งเล็กน้อยไม่มีใครควรพอใจกับสิ่งเล็กน้อยหากเขาสามารถใช้ประโยชน์และเพลิดเพลินกับสิ่งอื่นๆได้มากขึ้นจุดประสงค์ของธรรมชาติคือการพัฒนาและการขยายตัวของชีวิตและมนุษย์ทุกคนควรมีทุกสิ่งที่จำเป็นต่อพลังอำนาจความสง่างามความงดงามและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตการพอใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆถือเป็นบาปบุคคลใดที่เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการเพื่อเลี้ยงชีพจากชีวิตทั้งหมดที่เขาสามารถดำรงอยู่ได้ก็เป็นคนร่ำรวยและไม่มีผู้ใดที่มีเงินทองมากมายไม่อาจได้ทุกสิ่งที่ต้องการชีวิตก้าวหน้าไปไกลและซับซ้อนจนแม้แต่คนธรรมดาสามัญก็ยังต้องการความมั่งคั่งมหาศาลเพื่อดำรงชีวิตอย่างมีระดับแม้แต่คนธรรมดาสามัญก็ยังต้องการความมั่งคั่งมหาศาลเพื่อดำรงชีวิตอย่างมีระดับทุกคนล้วนปรารถนาจะเป็นทุกสิ่งที่ตนสามารถเป็นได้ความปรารถนาในการตระหนักถึงศักยภาพโดยกำเนิดนี้ฝังรากลึกอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์เราไม่อาจหลีกเลี่ยงความปรารถนาจะเป็นทุกสิ่งที่เราสามารถเป็นได้ความสำเร็จในชีวิตคือการเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นคุณสามารถเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นได้ก็ต่อเมื่อคุณใช้สิ่งของเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์และคุณสามารถใช้สิ่งของเหล่านั้นได้อย่างอิสระก็ต่อเมื่อคุณร่ำรวยพอที่จะซื้อมันดังนั้น
การเข้าใจศาสตร์แห่งการร่ำรวยจึงเป็นความรู้ที่สำคัญที่สุดการปรารถนาจะร่ำรวยมีความผิดอะไรความปรารถนาในความร่ำรวยแท้จริงคือความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ร่ำรวยขึ้นสมบูรณ์ขึ้นและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและความปรารถนานั้นเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญบุคคลที่ไม่ปรารถนาจะมีชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเป็นเรื่องผิดปกติดังนั้นคนที่ไม่ต้องการมีเงินทองมากพอที่จะซื้อทุกสิ่งที่เขาต้องการก็เป็นเรื่องผิดปกติเช่นกันเรามีชีวิตอยู่เพื่อแรงจูงใจ3ประการคือเรามีชีวิตอยู่เพื่อร่างกายเรามีชีวิตอยู่เพื่อจิตใจและเรามีชีวิตอยู่เพื่อจิตวิญญาณสิ่งเหล่านี้ไม่มีสิ่งใดดีหรือศักดิ์สิทธิ์กว่ากันทุกสิ่งล้วนน่าปรารถนาเหมือนกันและทั้ง3สิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจหรือจิตวิญญาณก็ไม่สามารถมีชีวิตได้อย่างสมบูรณ์หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดชีวิตและการแสดงออกอย่างเต็มที่การมีชีวิตเพื่อจิตวิญญาณเพียงอย่างเดียวแต่ปฏิเสธทั้งจิตใจและร่างกายไม่ถูกต้องหรือสูงส่งและการมีชีวิตเพื่อสติปัญญาแต่ปฏิเสธทั้งร่างกายและจิตวิญญาณก็ไม่ถูกต้องเช่นกันเราทุกคนต่างคุ้นเคยกับผลอันน่าสะอิดสะเอียนของการมีชีวิตเพื่อร่างกายและการปฏิเสธทั้งจิตใจและจิตวิญญาณและเราเห็นว่าชีวิตที่แท้จริงหมายถึงการแสดงออกอย่างสมบูรณ์ของทุกสิ่งที่มนุษย์สามารถมอบให้ได้ผ่านทางร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ตามไม่มีใครจะมีความสุขหรือพึงพอใจอย่างแท้จริงได้เลยถ้าร่างกายของเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกหน้าที่และเว้นแต่ว่าสิ่งเดียวกันนี้จะเป็นจริงกับจิตใจและจิตวิญญาณของเขาด้วยเมื่อใดก็ตามที่มีความเป็นไปได้ที่ยังไม่ได้แสดงออกหรือหน้าที่ที่ยังไม่ได้รับการปฏิบัติย่อมมีความปรารถนาที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองความปรารถนาคือความเป็นไปได้ที่แสวงหาการแสดงออกหรือหน้าที่ที่แสวงหาการปฏิบัติมนุษย์ไม่อาจดำรงชีวิตได้เต็มที่ทางร่างกายหากปราศจากอาหารที่ดีเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายและที่พักอาศัยที่อบอุ่นและปราศจากอิสรภาพจากความเหน็ดเหนื่อยที่มากเกินไปการพักผ่อนและนันทนาการก็เป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิตทางกายภาพเช่นกันเขาไม่อาจดำรงชีวิตได้อย่างเต็มที่ในจิตใจหากปราศจากหนังสือและเวลาศึกษาปราศจากโอกาสเดินทางและสังเกตการณ์หรือปราศจากความเป็นพันธมิตรทางจิตปัญญาเพื่อให้มีชีวิตในจิตใจอย่างเต็มที่เขาต้องสร้างสรรค์ทางจิตปัญญาและรายล้อมตนเองด้วยวัตถุทางศิลปะและความงามทั้งปวงที่เขาสามารถใช้และชื่นชมได้เพื่อจะมีชีวิตในจิตวิญญาณอย่างเต็มที่มนุษย์ต้องมีความรักแต่ความรักถูกปฏิเสธการแสดงออกเนื่องจากความยากจนความสุขสูงสุดของมนุษย์คือการมอบสิ่งที่มีประโยชน์ให้แก่ผู้ที่เขารักความรักแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติและไม่มีเกรงกลัวในการให้บุคคลที่ไม่มีอะไรจะให้ก็ไม่สามารถทำหน้าที่ของการเป็นสามีบิดาพลเมืองหรือมนุษย์ได้การมีชีวิตอย่างเต็มที่ด้วยวัตถุคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ค้นพบชีวิตอย่างเต็มที่ทางร่างกายพัฒนาจิตใจและเผยจิตวิญญาณของเขาออกมาดังนั้นการเป็นคนร่ำรวยจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องอย่างยิ่งที่ท่านปรารถนาจะร่ำรวยหากท่านเป็นชายหรือหญิงธรรมดาท่านก็อดไม่ได้ที่จะทำเช่นนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องอย่างยิ่งที่ท่านควรให้ความสนใจอย่างเต็มที่กับศาสตร์แห่งการร่ำรวยเพราะนั่นเป็นการศึกษาอันสูงส่งและจำเป็นที่สุดหากละเลยการศึกษานี้ท่านก็ละเลยหน้าที่ของท่านต่อตนเองต่อพระเจ้าและต่อมนุษยชาติเพราะท่านไม่สามารถรับใช้พระเจ้าและมนุษยชาติได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าการใช้ประโยชน์จากตนเองให้เต็มที่บทที่ 2 มีศาสตร์แห่งการร่ำรวยมีศาสตร์แห่งการร่ำรวยและเป็นศาสตร์ที่แน่นอนเช่นเดียวกับพิชคณิตหรือเลขคณิตมีกฎเกณฑ์บางประการที่ควบคุมกระบวนการแสวงหาความมั่งคั่งเมื่อผู้ใดเรียนรู้และปฏิบัติตามกฎเหล่านี้เขาจะร่ำรวยโดยความแน่นอนทางคณิตศาสตร์การเป็นเจ้าของเงินและทรัพย์สินเป็นผลจากการทำสิ่งต่างๆในรูปแบบหนึ่งผู้ที่ทำสิ่งต่างๆในรูปแบบนี้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจย่อมร่ำรวยในขณะที่ผู้ที่ไม่ทำสิ่งต่างๆในรูปแบบนี้ไม่ว่าจะทำงานหนักหรือมีความสามารถเพียงใดก็ยังคงยากจนอยู่
มันเป็นกฎธรรมชาติที่เหตุที่เหมือนกันมักจะให้ผลที่เหมือนกันเสมอดังนั้นชายหรือหญิงคนใดก็ตามที่เรียนรู้ที่ทำสิ่งต่างๆในลักษณะนี้แล้วจะร่ำรวยแน่นอนข้อเท็จจริงต่อไปนี้แสดงให้เห็นว่าข้อความข้างต้นเป็นความจริงการร่ำรวยไม่ใช่เรื่องของสภาพแวดล้อมเพราะหากเป็นเช่นนั้นผู้คนในละแวกใกล้เคียงทั้งหมดก็จะร่ำรวยผู้คนในเมืองหนึ่งก็จะร่ำรวยไปด้วยในขณะที่ผู้คนในเมืองอื่นๆก็จะยากจนไปด้วยหรือไม่ผู้คนในรัฐหนึ่งก็จะร่ำรวยไปด้วยในขณะที่ผู้คนในรัฐข้างเคียงก็จะยากจนไปด้วยแต่ทุกที่ที่เราเห็นคนรวยและคนจนอยู่ร่วมกันในสภาพแวดล้อมเดียวกันและมักประกอบอาชีพเดียวกันเมื่อคนสองคนอยู่ในพื้นที่เดียวกันทำธุรกิจเดียวกันและคนหนึ่งร่ำรวยในขณะที่อีกคนให้คงยากจนแสดงให้เห็นว่าการร่ำรวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเป็นหลักสภาพแวดล้อมบางแห่งอาจเอื้ออำนวยมากกว่าสภาพแวดล้อมอื่นๆแต่เมื่อคนสองคนในธุรกิจเดียวกันอยู่ในละแวกเดียวกันและคนหนึ่งร่ำรวยในขณะที่อีกฝ่ายล้มเหลวนั่นบ่งบอกว่าการร่ำรวยเป็นผลจากการทำสิ่งต่างๆในรูปแบบหนึ่งยิ่งไปกว่านั้นความสามารถในการทำสิ่งต่างๆในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดจากการมีพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวเพราะคนที่มีพรสวรรค์มากมักจะยากจนในขณะที่คนที่มีพรสวรรค์น้อยกลับร่ำรวยเมื่อศึกษาคนที่ร่ำรวยแล้วเราพบว่าพวกเขาเป็นเพียงคนธรรมดาสามัญในทุกด้านไม่มีพรสวรรค์หรือความสามารถใดเหนือกว่าคนอื่นเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้ร่ำรวยเพราะพวกเขามีพรสวรรค์หรือความสามารถที่คนอื่นไม่มีแต่เพราะพวกเขาบังเอิญทำสิ่งต่างๆโดยวิธีเฉพาะของตัวเองการร่ำรวยไม่ได้เกิดจากการออมหรือความประหยัดหลายคนยากจนแต่คนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกลับร่ำรวยการร่ำรวยจากการทำสิ่งที่คนอื่นไม่ทำก็ไม่ใช่เพราะคนสองคนในธุรกิจเดียวกันมักจะทำเกือบจะเหมือนกันทุกประการและคนหนึ่งร่ำรวยในขณะที่อีกคนยังคงยากจนหรือล้มละลายจากสิ่งทั้งหมดนี้เราต้องสรุปว่าการร่ำรวยเป็นผลจากการทำสิ่งต่างๆในรูปแบบหนึ่งหากการร่ำรวยเป็นผลจากการทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งและหากสาเหตุที่เหมือนกันมักจะให้ผลลัพธ์เหมือนกันเสมอดังนั้นผู้ชายหรือหญิงคนใดก็ตามที่สามารถทำสิ่งต่างๆในลักษณะนั้นได้ก็จะร่ำรวยได้และเรื่องทั้งหมดนี้ก็จะถูกนำมาไว้ในขอบเขตของวิทยาศาสตร์ที่แน่นอนคำถามที่เกิดขึ้นที่นี่คือวิธีทางนี้อาจจะยากเย็นจนมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะทำตามได้ซึ่งไม่เป็นเช่นนั้นดังที่เราได้เห็นกันไปแล้วในแง่ของการมีความสามารถโดยธรรมชาติคนเก่งก็ร่ำรวยคนโง่ก็ร่ำรวยคนฉลาดก็ร่ำรวยคนโง่เขลาก็ร่ำรวยคนแข็งแรงก็ร่ำรวยคนอ่อนแอและเจ็บป่วยก็ร่ำรวยความสามารถในการคิดและเข้าใจในระดับหนึ่งถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างแน่นอนแต่เท่าที่เกี่ยวกับความสามารถโดยธรรมชาติแล้วผู้ชายหรือหญิงคนใดก็ตามที่มีประสาทสัมผัสเพียงพอที่จะอ่านและเข้าใจคำเหล่านี้ได้ก็สามารถร่ำรวยได้อย่างแน่นอนนอกจากนี้เราได้เห็นแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของสภาพแวดล้อมทำเลก็สำคัญเช่นกันเราไม่สามารถไปถึงใจกลางทะเลทรายซาฮาราแล้วคาดหวังจะทำธุรกิจได้สำเร็จการร่ำรวยต้องอาศัยความสัมพันธ์กับผู้คนและการอยู่ในที่ที่มีผู้คนให้ติดต่อด้วยและถ้าผู้คนเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะติดต่อในแบบที่คุณต้องการก็ยิ่งดีแต่นั่นก็เป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมเท่านั้นหากมีใครในเมืองของคุณร่ำรวยได้คุณก็ร่ำรวยได้เช่นกันและหากมีใครในรัฐของคุณร่ำรวยได้คุณก็ร่ำรวยได้เช่นกันอีกครั้งไม่ใช่เรื่องการเลือกธุรกิจหรืออาชีพใดอาชีพหนึ่งผู้คนร่ำรวยได้ในทุกธุรกิจและทุกอาชีพในขณะที่เพื่อนบ้านข้างบ้านที่มีอาชีพเดียวกันก็ยังคงยากจนหรือล้มละลายเป็นเรื่องจริงที่คุณจะทำได้ดีที่สุดในธุรกิจที่คุณชอบและเหมาะสมและหากคุณมีพรสวรรค์บางอย่างที่ได้รับการพัฒนาอย่างดีแล้วคุณจะทำได้ดีที่สุดในธุรกิจที่เรียกร้องให้ใช้พรสวรรค์เหล่านั้นนอกจากนี้คุณจะทำได้ดีที่สุดในธุรกิจที่เหมาะสมกับท้องถิ่นของคุณด้วย
ร้านไอศครีมจะประสบความสำเร็จในสภาพอากาศที่อบอุ่นมากกว่าในกรีนแลนด์ซึ่งปลาแซลมอนจะประสบผลสำเร็จได้ดีในภาคตะวันตกเฉียงเหนือมากกว่าที่ฟลอริดาซึ่งไม่มีปลาแซลมอนเลยแต่นอกจากข้อจำกัดเหล่านี้การร่ำรวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งแต่ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ที่จะทำสิ่งต่างๆในแผนการของคุณหากคุณทำธุรกิจอยู่แล้วและมีคนในพื้นที่ของคุณกำลังร่ำรวยจากธุรกิจเดียวกันในขณะที่คุณไม่ได้ร่ำรวยนั่นคือคุณไม่ได้ทำธุรกิจในแบบที่คนอื่นๆเขาทำกันไม่มีใครถูกห้ามไม่ต้องร่ำรวยเพราะขาดทุนจริงอยู่ว่าเมื่อคุณมีทุนการเพิ่มทุนก็จะง่ายและรวดเร็วขึ้นแต่คนที่มีทุนก็ร่ำรวยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้ร่ำรวยไม่ว่าคุณจะยากจนเพียงใดหากคุณเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีการที่แน่ชัดคุณจะเริ่มต้นร่ำรวยอย่างไม่ผิดพลาดเพราะสาเหตุเดียวกันย่อมให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันเสมอหากคุณไม่มีทุนคุณก็หาทุนได้หากคุณอยู่ในธุรกิจที่ผิดคุณก็สามารถเข้าสู่ธุรกิจที่ถูกต้องได้หากคุณอยู่ในทำเลที่ผิดคุณก็สามารถไปยังทำเลที่ถูกต้องและคุณก็สามารถทำได้โดยการเริ่มต้นจากธุรกิจปัจจุบันและสถานที่ปัจจุบันของคุณทำสิ่งต่างๆในทางที่แน่ชัดซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จบทที่ 3 โอกาสถูกผูกขาดหรือไม่ไม่มีใครยากจนเพราะโอกาสถูกพรากไปเพราะคนอื่นผูกขาดความมั่งคั่งและสร้างรั้วกั้นไว้คุณอาจถูกปิดกั้นจากการทำธุรกิจในบางเส้นทางแต่ก็มีช่องทางอื่นๆเปิดให้คุณอาจจะควบคุมระบบรถไฟชั้นยอดได้ยากเพราะธุรกิจนี้ถูกผูกขาดไปแล้วแต่ธุรกิจรถไฟฟ้ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและยังมีช่องทางมากมายสำหรับการประกอบการอีกเพียงไม่กี่ปีข้างหน้าการจราจรและการขนส่งทางอากาศจะกลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และในทุกสาขาจะสร้างงานให้กับผู้คนหลายแสนคนหรือบางทีอาจถึงหลายล้านคนทำไมจะไม่ลองเปลี่ยนความสนใจของคุณต่อการพัฒนาการขนส่งทางอากาศแทนที่จะแข่งขันกับ JJ Hill และคนอื่นๆเพื่อโอกาสในโลกของรถไฟไอน้ำเป็นเรื่องจริงที่ว่าหากคุณเป็นคนงานในกองทรัสเหล็กคุณมีโอกาสน้อยมากที่จะได้เป็นเจ้าของโรงงานที่คุณทำงานอยู่แต่ก็เป็นความจริงเช่นกันว่าหากคุณเริ่มลงมือทำบางอย่างคุณก็สามารถลาออกจากกองทรัสเหล็กได้ในไม่ช้าคุณสามารถซื้อฟาร์มขนาด 10-40 เอเคอร์และทำธุรกิจผลิตอาหารได้ในเวลานี้มีโอกาสมากมายสำหรับคนที่จะใช้ชีวิตบนผืนดินเล็กๆและเพาะปลูกอย่างเข้มข้นคนแบบนี้จะร่ำรวยอย่างแน่นอนคุณอาจพูดว่าเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะหาที่ดินได้แต่ฉันจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้และคุณก็สามารถสร้างฟาร์มได้อย่างแน่นอนถ้าคุณลงมือทำบางอย่างในแต่ละช่วงเวลากระแสแห่งโอกาสจะเคลื่อนไปในทิศทางที่แตกต่างกันต่อความต้องการของส่วนรวมและขั้นตอนเฉพาะของวิวัฒนาการทางสังคมที่ได้บรรลุถึงแล้วปัจจุบันในอเมริกากำลังมุ่งสู่ภาคเกษตรกรรมอุตสาหกรรมและวิชาชีพที่เกี่ยวข้องปัจจุบันโอกาสเปิดกว้างอยู่เบื้องหน้าเกษตรกรในสายงานของตนมากกว่าคนงานในโรงงานในสายงานของตนโอกาสเปิดกว้างอยู่เบื้องหน้านักธุรกิจที่จัดหาให้เกษตรกรมากกว่าคนงานในโรงงานในชั้นแรงงานและต่อหน้ามืออาชีพที่รับเสริมเกษตรกรมากกว่าคนงานในชนชั้นแรงงานโอกาสมีมากมายสำหรับผู้ที่ยอมไปกับกระแสน้ำแทนที่จะพยายามว่ายทวนกระแสน้ำดังนั้นคนงานในโรงงานไม่ว่าจะเป็นปัจเจกบุคคลหรือชนชั้นก็ไม่ได้ถูกพรากโอกาสไปคนงานไม่ได้ถูกกดขี่โดยเจ้านายพวกเขาไม่ได้ถูกกดขี่โดย Trust และการรวมกลุ่มของทุนในฐานะชนชั้นพวกเขาอยู่ณที่แห่งนี้เพราะพวกเขาไม่ได้ทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งหากกรรมกรในอเมริกาเลือกที่จะทำเช่นนั้นพวกเขาสามารถทำตามแบบอย่างของพี่น้องในเบลเยียมและประเทศอื่นๆและสร้างห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่และอุตสาหกรรมสหกรณ์พวกเขาสามารถเลือกบุคคลในชนชั้นเดียวกันเข้ารับตำแหน่งและออกกฎหมายที่สนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมสหกรณ์ดังกล่าวและภายในไม่กี่ปีพวกเขาก็สามารถครอบครองพื้นที่อุตสาหกรรมได้อย่างสันติชนชั้นแรงงานอาจกลายเป็นชนชั้นนายทุนเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเริ่มทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งกฎแห่งความมั่งคั่งนั้นเหมือนกันสำหรับพวกเขาและสำหรับคนอื่นๆทุกคนพวกเขาต้องเรียนรู้สิ่งนี้
และพวกเขาจะยังคงอยู่ที่เดิม ตราบเท่าที่พวกเขายังคงทำสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ อย่างไรก็ตาม คนงานแต่ละคนไม่ได้ถูกจำกัดไว้ด้วยความไม่รู้หรือความเกียจคร้านทางจิตใจของชนชั้น เขาสามารถตามกระแสแห่งโอกาสสู่ความมั่งคั่ง และหนังสือเล่มนี้จะบอกเขาว่าทำอย่างไร ไม่มีใครต้องทนอยู่ในความยากจนเพราะความเตี้ย ในความมั่งคั่งนั้นมีมากเกินพอสำหรับทุกคน พระราชวังขนาดเท่ากับอาคารรัฐสภาที่วอชิงตันอาจสร้างขึ้นสำหรับทุกครอบครัวบนโลกได้จากวัสดุก่อสร้างในสหรัฐอเมริกาเพียงอย่างเดียว และภายใต้การเพาะปลูกอย่างเข้มข้น ประเทศนี้จะผลิตขนสัตว์ ผ้าฝ้าย ผ้าป่าน และผ้าไหม ได้มากพอที่จะสวมใส่ให้ทุกคนในโลก ได้อย่างสวยงามยิ่งกว่าที่โซโลมอนเคยสวมใส่ด้วยความรุ่งโรจน์ของเขาทั้งหมด พร้อมกับอาหารที่เพียงพอที่จะเลี้ยงดูพวกเขาอย่างหรูหรา ทรัพยากรที่มองเห็นได้นั้น แทบจะไม่มีวันหมดสิ้น และทรัพยากรที่มองไม่เห็นนั้นแท้จริงแล้วไม่มีวันหมดสิ้น ทุกสิ่งที่คุณเห็นบนโลกนี้ล้วนเกิดจากสารดั้งเดิมเพียงหนึ่งอย่าง ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็ดำเนินมาจากสารเหล่านั้น มีการสร้างรูปแบบใหม่ๆขึ้นอย่างต่อเนื่อง และรูปแบบเก่าๆก็สลายหายไป แต่ทั้งหมดก็เป็นเพียงรูปร่างที่สิ่งหนึ่งสวมไว้ ไม่มีขอบเขตในการจัดหาสิ่งที่ไร้รูปแบบหรือสสารดั้งเดิม จักรวาลถูกสร้างขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ แต่มันไม่ได้ถูกนำมาใช้ทั้งหมดในการสร้างจักรวาล แทรกซึมและเต็มไปด้วยแก่นสารดั้งเดิม ด้วยสิ่งที่ไร้รูปแบบ ด้วยวัตถุดิบของสรรพสิ่ง อาจมีมากกว่าที่ถูกสร้างขึ้นมานับหมื่นเท่า และถึงอย่างนั้น เราก็ไม่อาจใช้วัตถุดิบสากลจนหมด ดังนั้นไม่มีมนุษย์คนใดยากจนเพราะธรรมชาติยากจน หรือเพราะมีสิ่งเพียงพอแก่ธรรมชาติไม่เพียงพอ ธรรมชาติคือคลังสมบัติที่อุดมสมบูรณ์อันไม่มีวันสิ้นสุด ทรัพยากรธรรมชาติจะไม่มีวันหมดสิ้น แก่นแท้ของธรรมชาติเปี่ยมด้วยพลังการสร้างสรรค์และกำลังผลิตสิ่งต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อวัสดุก่อสร้างหมดไป ก็จะมีผลผลิตเพิ่มขึ้น เมื่อดินหมดต้นอาหารและวัสดุสำหรับทำเครื่องนุ่งห่มไม่สามารถงอกงามได้อีกต่อไป ดินก็จะได้รับการฟื้นฟูหรือสร้างดินใหม่ขึ้น เมื่อทองและเงินทั้งหมดถูกขุดขึ้นจากพื้นดิน หากมนุษย์ยังคงอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาทางสังคม ที่จำเป็นต้องมีทองและเงิน สิ่งมีชีวิตไร้รูปแบบก็จะผลิตสิ่งต่างๆออกมาได้มากขึ้น สิ่งมีชีวิตไร้รูปแบบตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ และจะไม่ยอมปล่อยให้มนุษย์ขาดสิ่งดีเลย สิ่งนี้เป็นจริงสำหรับมนุษย์โดยรวม เผ่าพันธุ์โดยรวมมักจะร่ำรวยอย่างล้นครั้ง และหากบุคคลใดยากจน ก็เป็นเพราะพวกเขาไม่ได้ปฏิบัติตามแนวทางในการทำสิ่งต่างๆ ที่ทำให้บุคคลนั้นร่ำรวย สสารไร้รูปแบบฉลาด มันคือสสารที่คิดได้ มันมีชีวิตและถูกผลักดันให้มีชีวิตมากขึ้นอยู่เสมอ แรงกระตุ้นตามธรรมชาติและโดยธรรมชาติของชีวิต คือการแสวงหาชีวิตที่มากขึ้น เป็นธรรมชาติของสติปัญญาที่จะขยายขอบเขตของมันเอง และเป็นธรรมชาติของสำนึกชีวิตที่จะแสวงหาการขยายขอบเขต และค้นพบการแสดงออกที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จักรวาลแห่งรูปธรรมถูกสร้างขึ้นโดยสสารชีวิตไร้รูปแบบ โดยการโยนตัวเองเข้าไปในรูปธรรม เพื่อแสดงออกอย่างเต็มที่ยิ่งขึ้น จักรวาลคือชีวิตที่ยิ่งใหญ่ มุ่งหน้าไปสู่ชีวิตที่มากขึ้น และการทำงานที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นโดยธรรมชาติ ธรรมชาติถูกสร้างขึ้นเพื่อความก้าวหน้าของชีวิต แรงขับดันของธรรมชาติคือการเพิ่มพูนชีวิต ด้วยเหตุนี้ ทุกสิ่งที่อาจเป็นประโยชน์ต่อชีวิตจึงถูกจัดเตรียมไว้อย่างอุดมสมบูรณ์ จะไม่มีการขาดแคลนใดๆ ยกเว้นพระเจ้าจะขัดแย้งกับตัวพระองค์เอง และลบล้างการงานของพระองค์เอง ท่านทั้งหลายไม่ได้ยากจนเพราะการขาดแคลนทรัพย์สิน แต่ข้อเท็จจริงที่ข้าพเจ้าจะอธิบายเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยก็คือ แม้แต่ทรัพยากรของแหล่งทรัพยากรไร้รูปแบบ ก็ขึ้นอยู่กับคำสั่งของบุรุษหรือสตรีที่จะกระทำและคิดในวิธีใดวิธีหนึ่ง บทที่ 4 หลักการแรกในศาสตร์แห่งการร่ำรวย ความคิดคือพลังเดียวที่สามารถผลิตความมั่งคั่งที่จับต้องได้จากสสารไร้รูป สสารที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่งคือสสารที่คิด และความคิดเกี่ยวกับรูปในสสารนี้ก่อให้เกิดรูปนั้น แก่นสารดั้งเดิมนั้นเคลื่อนไหวไปตามความคิดของมัน ทุกรูปแบบและกระบวนการที่คุณเห็นในธรรมชาติ
คือการแสดงออกที่มองเห็นได้ของความคิดในแก่นสารดั้งเดิม เมื่อสสารไร้รูปคิดถึงรูปแบบ มันก็รับเอารูปแบบนั้นมา เมื่อมันคิดถึงการเคลื่อนไหว มันก็เคลื่อนไหวตามนั้น นั่นคือวิธีที่สรรพสิ่งถูกสร้างขึ้นมา เราอาศัยอยู่ในโลกแห่งความคิด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลแห่งความคิด ความคิดเกี่ยวกับจักรวาลที่เคลื่อนไหวแผ่ขยายไปทั่วสสารไร้รูป และสิ่งที่คิดได้เคลื่อนไหวไปตามความคิดนั้น ได้ปรากฏรูปของระบบดาวเคราะห์และรักษารูปนั้นไว้ สสารไร้รูปมีรูปของความคิด และเคลื่อนไหวไปตามความคิดนั้น โดยยึดถือความคิดเกี่ยวกับระบบโคจรของดวงอาทิตย์และโลก มันจึงปรากฏรูปของวัตถุเหล่านี้ และเคลื่อนไหวไปตามความคิด เมื่อคิดถึงรูปของต้นโอ๊กที่เติบโตช้า มันจึงเคลื่อนไหวไปตามนั้น และก่อให้เกิดต้นไม้ แม้ว่าอาจต้องใช้เวลาหลายศตวรรษในการทำงานนี้ก็ตาม ในการสร้างสรรค์ สิ่งไร้รูปดูเหมือนจะเคลื่อนไหวไปตามเส้นการเคลื่อนที่ที่มันสร้างขึ้น ความคิดเกี่ยวกับต้นโอ๊กไม่ได้ก่อให้เกิดการก่อตัวขึ้นของต้นไม้ที่เติบโตเต็มที่ในทันที แต่มันได้เริ่มต้นการเคลื่อนที่ของพลังที่จะก่อให้เกิดต้นไม้ตามแนวการเจริญเติบโตที่กำหนดไว้ ความคิดทุกประการเกี่ยวกับรูปแบบที่ยึดถืออยู่ในแก่นสารแห่งความคิด ก่อให้เกิดการสร้างรูปแบบนั้น แต่โดยปกติแล้ว หรืออย่างน้อยที่สุดก็โดยทั่วไป ตามแนวทางของการเจริญเติบโตและการดำเนินการที่ได้วางเอาไว้แล้ว ความคิดเกี่ยวกับบ้านที่มีโครงสร้างบางอย่าง หากถูกประทับลงบนสสารไร้รูปร่าง ก็อาจไม่ก่อให้เกิดการสร้างบ้านขึ้นในทันที แต่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานสร้างสรรค์ที่ทำงานอยู่แล้วในเชิงพาณิชย์ ให้เป็นช่องทางที่นำไปสู่การสร้างบ้านอย่างรวดเร็ว และหากไม่มีช่องทางใดที่พลังงานสร้างสรรค์สามารถทำงานผ่านได้ บ้านก็จะถูกสร้างขึ้นโดยตรงจากสสารแพทย์ต้นทาง โดยไม่ต้องรอกระบวนการอันเชื่องช้าของโลกอินทรีย์และอนินทรีย์ ไม่สามารถสร้างความคิดเรื่องรูปแบบใดๆให้กับสาระแห่งความคิดได้ โดยไม่ก่อให้เกิดการสร้างรูปนั้นขึ้น มนุษย์คือศูนย์กลางความคิด ซึ่งสามารถริเริ่มความคิดได้ รูปทรงทั้งหลายที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยมือ ย่อมต้องปรากฏอยู่ในความคิดของเขาก่อน เขาไม่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใดขึ้นมาได้ จนกว่าเขาจะได้คิดสิ่งนั้นเสียก่อน และจนถึงบัดนี้มนุษย์ได้จำกัดความพยายามของเขาไว้ที่ผลงานแห่งมือของเขา เขาได้นำแรงงานมือมาประยุกต์ใช้กับโลกแห่งรูป แสวงหาการเปลี่ยนแปลงหรือดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่แล้ว เขาไม่เคยต้องคิดถึงการก่อให้เกิดรูปใหม่ๆ โดยการปลูกฝันความคิดของเขาลงบนสสารไร้รูป เมื่อมนุษย์มีรูปความคิด เขาจะนำเอาสสารจากรูปของธรรมชาติมาสร้างภาพจากรูปที่อยู่ในจิตใจ จนถึงบัดนี้ เขาแทบจะไม่ได้พยายามร่วมมือกับปัญญาไร้รูปทำงานร่วมกับพระบิดา เขาไม่เคยฝันว่าตนเองจะทำสิ่งที่เห็นพระบิดากระทำได้ มนุษย์ปรับเปลี่ยนและดัดแปลงรูปที่มีอยู่ด้วยแรงงานมือ เขาไม่ได้ใส่ใจกับคำถามที่ว่า เขาจะสามารถผลิตสิ่งต่างจากสสารไร้รูปได้ไหม โดยการสื่อสารความคิดของเขาไปยังสสารนั้น เราเสนอเพื่อพิสูจน์ว่า เขาทำได้ เพื่อพิสูจน์ว่าชายหรือหญิงคนใดก็ตามทำได้ และเพื่อแสดงให้เห็นว่าทำอย่างไร ในก้าวที่แรกของเรา เราจะต้องวางข้อเสนอเบื้องต้น 3 ประการ ประการแรก เรายืนยันว่า มีสสารหรือสสารปฐมภูมิที่ไร้รูปน้ำนี้เพียงหนึ่งเดียว ซึ่งทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นมาธาตุทั้งหลายที่ดูเหมือนจะมีมากมายนั้น ล้วนเป็นการนำเสนอแห่งธาตุเดียวที่แตกต่างกัน รูปแบบมากมายที่พบในธรรมชาติอินทรีย์และอนินทรีย์ล้วนเป็นรูปแบบที่แตกต่าง สร้างขึ้นจากสสารเดียวกัน และสสารเหล่านี้คือสสารแห่งความคิด ความคิดที่บรรจุอยู่ภายในก่อให้เกิดรูปของความคิด ความคิดในสสารแห่งความคิดก่อให้เกิดรูปร่าง มนุษย์คือศูนย์กลางความคิดที่สามารถริเริ่มความคิดได้ หากมนุษย์สามารถสื่อสารความคิดของเขาไปยังสสารแห่งการริเริ่มได้ เขาก็สามารถก่อให้เกิดการสร้างหรือการก่อตัวของสิ่งที่เขาคิดถึงได้ สรุปได้ว่า มีสิ่งที่มีความคิดซึ่งทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นมา และในสถานะประถมภูมิของมัน มันจะแทรกซึมทะลุทะลวงและเติมเต็มช่องว่างระหว่างจักรวาล ความคิดในสารนี้จะผลิตสิ่งที่จินตนาการขึ้นมา มนุษย์สามารถสร้างสิ่งต่างขึ้นในความคิดของเขาได้ และโดยการปลูกฝังความคิดของเขาลงบนสิ่งที่ไม่มีรูปร่าง เขาก็สามารถทำให้เกิดสิ่งที่เขาคิดถึงได้
มีบางคนอาจถามว่า ฉันสามารถพิสูจน์สถานการณ์เหล่านี้ได้หรือไม่ และฉันตอบโดยไม่ต้องลงรายละเอียดว่า ฉันทำได้ ทั้งโดยตรรกะและโดยประสบการณ์ เมื่อพิจารณาจากปรากฏการณ์ของรูปและความคิด ฉันก็ได้มาถึงแก่นสารแห่งความคิดประถมภูมิหนึ่ง และเมื่อพิจารณาจากแก่นสารแห่งความคิดนี้ ฉันก็ได้มาถึงพลังของมนุษย์ในการก่อให้เกิดสิ่งที่เขาคิดถึง และจากการทดลองฉันพบว่า เหตุผลนั้นเป็นจริง และนี่คือหลักฐานที่หนักแน่นที่สุดของฉัน หากชายคนหนึ่งที่อ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วร่ำรวยจากการทำสิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกให้ทำได้ นั่นก็เป็นหลักฐานสนับสนุนคำกล่าวอ้างของฉัน แต่หากทุกคนที่ทำสิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกให้ทำแล้วร่ำรวย นั่นก็เป็นการพิสูจน์จนกว่ามีคนผ่านกระบวนการนั้นแล้วล้มเหลว ทฤษฎีนี้เป็นจริงจนกว่ากระบวนการนั้นจะล้มเหลว และกระบวนการนี้จะไม่ล้มเหลว เพราะทุกคนที่ทำสิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกให้ทำจะร่ำรวย ฉันเคยบอกไปแล้วว่า ผู้ชายจะร่ำรวยได้โดยการทำสิ่งต่างๆในรูปแบบหนึ่ง และเพื่อที่จะทำเช่นนั้นได้ ผู้ชายจะต้องมีความสามารถในการคิดในรูปแบบหนึ่งด้วย วิธีการทำสิ่งต่างๆของผู้ชายเป็นผลโดยตรงจากวิธีที่เขาคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ หากคุณต้องการทำสิ่งต่างๆในแบบที่คุณต้องการ คุณจะต้องมีความสามารถในการคิดในแบบที่คุณต้องการคิด นี่คือก้าวแรกสู่ความร่ำรวย การคิดในสิ่งที่คุณอยากคิดคือการคิดความจริงโดยไม่คำนึงถึงลักษณะภายนอก มนุษย์ทุกคนมีพลังโดยธรรมชาติที่จะคิดสิ่งที่เขาต้องการจะคิด แต่ต้องใช้ความพยายามมากกว่าการคิดมาก ความคิดที่แสดงออกโดยสิ่งที่ปรากฏ การคิดตามสิ่งที่ปรากฏนั้นง่าย การคิดตามความจริงโดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่ปรากฏนั้นยากลำบาก และต้องใช้พลังมากกว่างานอื่นใดที่มนุษย์ต้องกระทำ ไม่มีงานใดที่คนส่วนใหญ่จะหลีกหนีจากงานแห่งความคิดที่ต่อเนื่องและต่อเนื่องกัน ได้เท่ากับงานแห่งความคิดที่ต่อเนื่องและต่อเนื่องกัน งานนี้เป็นงานที่หนักที่สุดในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความจริงนั้นขัดแย้งกับสิ่งที่ปรากฏ ทุกสิ่งที่ปรากฏในโลกที่มองเห็นย่อมก่อให้เกิดรูปแบบที่สอดคล้องกันในจิตใจที่เฝ้าสังเกต และสิ่งนี้สามารถป้องกันได้โดยการยึดมั่นในความคิดแห่งความจริง การมองไปที่ลักษณะที่ปรากฏของโรคจะทำให้เกิดโรคขึ้นในใจของคุณเอง และในที่สุดจะเกิดในร่างกายของคุณ เว้นแต่คุณจะยึดถือความคิดแห่งความจริง ซึ่งก็คือไม่มีโรคใดๆเลย มันเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏออกมา และความจริงก็คือสุขภาพที่ดี การมองดูลักษณะของความยากจนจะสร้างรูปแบบที่สอดคล้องขึ้นในใจของคุณเอง เว้นแต่คุณจะยึดมั่นในความจริงที่ว่าไม่มีความยากจน มีแต่ความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น การคิดถึงสุขภาพที่ดีแม้ท่ามกลางโรคภัยไข้เจ็บที่ดูเหมือนรายล้อม หรือการคิดถึงความร่ำรวยแม้ท่ามกลางความยากจนที่ดูเหมือนรายล้อมนั้นล้วนแต่อาศัยอำนาจ แต่ผู้ที่ครอบครองอำนาจนี้จะกลายเป็นจิตผู้ยิ่งใหญ่ เขาสามารถพิชิตโชคชะตาได้ เขาสามารถได้สิ่งที่เขาปรารถนา อำนาจนี้จะได้รับได้โดยการเข้าใจความจริงพื้นฐาน ซึ่งอยู่เบื้องหลังสิ่งที่ปรากฏ และความจริงนั้นก็คือ มีแก่นของความคิดเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นที่มาของและโดยแก่นของความคิดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งนี้ จากนั้นเราต้องเข้าใจความจริงที่ว่า ความคิดทุกอย่างที่อยู่ในสาระแห่งนี้จะกลายเป็นรูปแบบ และมนุษย์สามารถประทับความคิดของเขาลงไปในสิ่งที่ไม่มีรูปได้ โดยการปลูกฝังความคิดของเขาลงไปในสิ่งที่ไม่มีรูป เขาก็สามารถกระทำให้เกิดสิ่งที่เขาคิดถึงได้ เมื่อเราตระหนักสิ่งนี้แล้ว เราก็สูญเสียทุกความสงสัยและความกลัว เพราะเรารู้ว่าเราสามารถสร้างสิ่งที่เราปรารถนาได้ เราสามารถได้สิ่งที่เราปรารถนาจะมี และสามารถเป็นสิ่งที่เราอยากเป็นได้ ก้าวแรกสู่ความร่ำรวย คุณต้องเชื่อใน3ข้อความพื้นฐานที่กล่าวไว้ในบทนี้ และเพื่อเน้นย้ำข้อความเหล่านี้ ผมจะย้ำซ้ำอีกครั้งณที่นี้ มีสิ่งที่มีความคิด ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมา และในสถานะดั้งเดิมของมันจะแทรกซึม ทะลุทะลวง และเติมเต็มช่องว่างระหว่างจักรวาล ความคิดในสารนี้จะผลิตสิ่งที่จินตนาการขึ้น มนุษย์สามารถสร้างสิ่งต่างๆขึ้นในความคิดของเขาได้
และโดยการปลูกฝังความคิดของเขาลงไปในสิ่งที่ไม่มีรูปนั้นเขาก็สามารถทำให้เกิดสิ่งที่เขาคิดถึงได้คุณต้องละทิ้งแนวคิดอื่นๆของจักรวาลนอกจากแนวคิดเอกภาพนี้และคุณต้องยึดถือแนวคิดนี้ไว้จนกระทั่งมันฝังแน่นอยู่ในใจของคุณและกลายเป็นของคุณความคิดที่ติดเป็นนิสัยอ่านคำกล่าวในหลักคำสอนเหล่านี้ซ้ำๆจดจ่อทุกคำไว้ในความทรงจำและใคร่ครวญจนกระทั่งคุณมั่นใจในสิ่งที่พวกเขาพูดหากมีข้อสงสัยใดๆเกิดขึ้นจงละทิ้งมันไปเสียถือเป็นบาปอย่าฟังข้อโต้แย้งที่ขัดแย้งกับแนวคิดนี้อย่าไปโบสถ์หรือฟังการบรรยายที่มีการสอนหรือสั่งสอนแนวคิดที่ตรงกันข้ามอย่าอ่านนิตยสารหรือหนังสือที่สอนแนวคิดที่แตกต่างออกไปหากคุณหลงไปเชื่อในความเชื่อของคุณความพยายามทั้งหมดของคุณจะสูญเปล่าอย่าถามว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเป็นจริงและอย่าคาดเดาว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นจริงได้อย่างไรเพียงแต่เชื่อมันเท่านั้นวิทยาศาสตร์แห่งความร่ำรวยเริ่มต้นจากการยอมรับศรัทธานี้โดยสมบูรณ์บทที่ 5 การเพิ่มชีวิตคุณจะต้องกำจัดความคิดเก่าๆที่เหลืออยู่ที่ว่ามีพระเจ้าผู้ทรงประสงค์ให้คุณเป็นคนยากจนหรือพระองค์อาจทรงทำให้คุณอยู่ในความยากจนเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์แกนสารอันชาญฉลาดซึ่งคือทั้งหมดและในทั้งหมดและซึ่งดำรงอยู่ในทั้งหมดและอยู่ในตัวคุณคือแก่นสารที่มีชีวิตอย่างมีสติด้วยความที่เป็นแก่นสารที่มีชีวิตอย่างมีสติมันจึงต้องมีความปรารถนาตามธรรมชาติและโดยธรรมชาติของทุกปัญญาที่มีชีวิตเพื่อเพิ่มพูนชีวิตสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องแสวงหาการขยายชีวิตของตนอย่างต่อเนื่องเพราะชีวิตจำเป็นต้องเพิ่มพูนตนเองด้วยการดำรงชีวิตเพียงอย่างเดียวเมล็ดพันธุ์ที่ตกลงไปบนพื้นดินก็จะเติบโตและเจริญเติบโตและในขณะที่มีชีวิตอยู่ก็จะผลิตเมล็ดพันธุ์ออกมาอีกนับร้อยเมล็ดชีวิตจะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆโดยการมีชีวิตอยู่ชีวิตจะยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆตลอดไปจำเป็นต้องเป็นเช่นนี้หากชีวิตจะคงอยู่ต่อไปสติปัญญาก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันนี้ที่จะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกความคิดที่เราคิดทำให้เราจำเป็นต้องคิดถึงความคิดอีกหนึ่งความคิดจิตสำนึกกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องทุกข้อเท็จจริงที่เราเรียนรู้จะนำเราไปสู่การเรียนรู้ข้อเท็จจริงอีกข้อเท็จจริงหนึ่งความรู้กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกพรสวรรค์ที่เราบ่มเพาะล้วนนำพาความปรารถนาที่จะบ่มเพาะพรสวรรค์อีกอย่างหนึ่งมาสู่จิตใจเราตกอยู่ภายใต้แรงกระตุ้นของชีวิตแสวงหาการแสดงออกซึ่งผลักดันให้เรารู้มากขึ้นทำมากขึ้นและเป็นมากขึ้นเพื่อที่จะรู้มากขึ้นทำมากขึ้นและเป็นมากขึ้นเราต้องมีมากขึ้นเราต้องมีสิ่งต่างไว้ใช้เพราะเราเรียนรู้ทำและกลายเป็นก็ด้วยการใช้สิ่งต่างเท่านั้นเราต้องร่ำรวยเพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตได้มากขึ้นความปรารถนาในความร่ำรวยเป็นเพียงความสามารถในการแสวงหาชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าเพื่อเติมเต็มความปรารถนาทุกอย่างคือความพยายามของความเป็นไปได้ที่ไม่อาจแสดงออกได้ที่จะลงมือทำพลังที่แสวงหาการแสดงออกคือสิ่งที่ก่อให้เกิดความปรารถนาสิ่งที่ทำให้คุณต้องการเงินมากขึ้นก็เหมือนกับสิ่งที่ทำให้ต้นไม้เติบโตมันคือชีวิตที่แสวงหาการแสดงออกอย่างเต็มที่สิ่งมีชีวิตเดียวจะต้องอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติของชีวิตทั้งหมดมันเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะมีชีวิตมากขึ้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันจึงอยู่ภายใต้ความจำเป็นในการสร้างสรรค์สิ่งต่างสารหนึ่งปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ในตัวคุณมากขึ้นดังนั้นมันจึงต้องการให้คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถใช้ได้พระเจ้าปรารถนาให้คุณร่ำรวยพระองค์ต้องการให้คุณร่ำรวยเพราะพระองค์สามารถแสดงออกผ่านตัวคุณได้หากคุณมีสิ่งต่างมากมายที่พระองค์จะทรงใช้เพื่อแสดงออกพระองค์สามารถดำรงชีวิตอยู่ในตัวคุณได้มากขึ้นหากคุณมีอำนาจควบคุมปัจจัยในการดำรงชีวิตอย่างไม่จำกัดจักรวาลต้องการให้คุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการธรรมชาติเป็นมิตรกับแผนของคุณทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติสำหรับคุณตั้งใจไว้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือจุดประสงค์ของคุณจะต้องสอดคล้องกับจุดประสงค์ที่มีอยู่ในทั้งหมดคุณต้องปรารถนาชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความสุขหรือความพึงพอใจทางกายเพียงอย่างเดียวชีวิตคือการปฏิบัติหน้าที่
และบุคคลจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อเขาปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างทั้งทางกายใจและวิญญาณเท่าที่เขาสามารถทำได้โดยไม่มากจนเกินไปคุณไม่ต้องการร่ำรวยเพื่อใช้ชีวิตอย่างสุรุ่ยสุร่ายเพื่อสนองความปรารถนาของสัตว์นี่ไม่ใช่ชีวิตแต่การปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างของร่างกายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและไม่มีใครจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างสมบูรณ์หากปฏิเสธแรงกระตุ้นของร่างกายที่แสดงออกอย่างปกติและดีสุขภาพคุณไม่ต้องการร่ำรวยเพียงเพื่อแสวงหาความสุขทางใจแสวงหาความรู้แสวงหาความทะเยอทะยานเอาชนะผู้อื่นหรือมีชื่อเสียงสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่คนที่ใช้ชีวิตเพื่อความสุขทางใจเท่านั้นจะเป็นเพียงชีวิตบางส่วนและเขาไม่มีวันพอใจกับสิ่งที่ตนมีอยู่คุณไม่ต้องการร่ำรวยเพียงเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นไม่ต้องเสียสละตัวเองเพื่อความรอดของมวลมนุษยชาติเพื่อไม่ต้องสัมผัสถึงความสุขของการทำบุญและการเสียสละความสุขของจิตวิญญาณเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตและไม่ได้ดีหรือสูงส่งกว่าส่วนใดอีกเลยท่านต้องการร่ำรวยเพื่อที่จะได้กินดื่มและสนุกสนานเมื่อถึงเวลาทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อที่จะลายล้อมตัวท่านไว้ด้วยสิ่งสวยงามเพื่อเห็นดินแดนอันไกลโพ้นเลี้ยงดูจิตใจของท่านและพัฒนาสติปัญญาของท่านเพื่อที่ท่านจะได้รักผู้คนและทำสิ่งดีๆและสามารถมีส่วนช่วยในการช่วยให้โลกค้นพบความจริงแต่จงจำไว้ว่าการเสียสละอย่างสุดขีดนั้นไม่ได้ดีหรือสูงส่งกว่าการเห็นแก่ตัวอย่างสุดขีดเลยทั้งสองอย่างนี้ล้วนเป็นความผิดพลาดกำจัดความคิดที่ว่าพระเจ้าต้องการให้คุณเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่นและเพื่อท่านจะได้รับความโปรดปรานของพระองค์ด้วยการกระทำเช่นนี้พระเจ้าไม่ต้องการอะไรเช่นนั้นเลยสิ่งที่เขาต้องการคือคุณควรใช้ประโยชน์จากตัวคุณเองให้มากที่สุดเพื่อตัวคุณเองและเพื่อผู้อื่นและคุณสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้นด้วยการใช้ประโยชน์จากตัวคุณเองให้มากที่สุดมากกว่าวิธีอื่นใดคุณสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้มากที่สุดด้วยการร่ำรวยเท่านั้นดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องและน่าสรรเสริญที่คุณควรให้ความสำคัญกับการสร้างความร่ำรวยเป็นอันดับแรกอย่างไรก็ตามโปรดจำไว้ว่าความปรารถนาในสาระนั้นมีไว้สำหรับทุกคนและการเคลื่อนไหวของมันจะต้องมุ่งไปถึงชีวิตที่มากขึ้นสำหรับทุกคนไม่สามารถทำให้ความปรารถนานี้ทำงานเพื่อชีวิตที่ลดลงสำหรับใครได้เลยเพราะมันอยู่ในทุกคนเท่ากันแสวงหาความร่ำรวยและชีวิตศาลแห่งความชาญฉลาดจะสร้างสิ่งต่างให้คุณแต่มันจะไม่พลากสิ่งต่างออกจากคนอื่นและมอบให้คุณคุณต้องกำจัดความคิดเรื่องการแข่งขันออกไปคุณต้องสร้างสรรค์ไม่ใช่แข่งขันเพื่อสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเอาอะไรออกไปจากใครเลยคุณไม่จำเป็นต้องต่อรองราคาแบบเฉียบคมคุณไม่จำเป็นต้องโกงหรือเอาเปรียบคุณไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ใครทำงานให้คุณในราคาที่ต่ำกว่ารายได้ที่เขาได้รับท่านไม่จำเป็นต้องโลภในทรัพย์สินของผู้อื่นหรือมองด้วยสายตาปรารถนาดีไม่มีใครมีสิ่งใดที่ท่านไม่สามารถมีได้เหมือนกันและสิ่งนั้นๆจะเกิดขึ้นได้หากปราศจากการพรากสิ่งที่เขามีไปจากตัวเขาคุณจะต้องเป็นผู้สร้างไม่ใช่คู่แข่งคุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการแต่คุณจะต้องทำในลักษณะที่เมื่อคุณได้มันแล้วทุกคนก็จะมีมากกว่าที่เขามีตอนนี้ผมทราบว่ามีผู้ชายหลายคนที่ได้เงินก้อนโตจากการโต้แย้งข้อความในย่อหน้าข้างต้นโดยตรงและขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ผู้ชายประเภทเศรษฐีที่ร่ำรวยมากบางครั้งก็ทำได้เพียงความสามารถอันโดดเด่นของพวกเขาในเวทีการแข่งขันและบางครั้งพวกเขาก็เชื่อมโยงตัวเองเข้ากับศาลโดยไม่รู้ตัวในจุดประสงค์และการเคลื่อนไหวอันยิ่งใหญ่ของมันเพื่อการยกระดับเชื้อชาติโดยทั่วไปผ่านวิวัฒนาการทางอุตสาหกรรม Rockefeller Carnegie Morgan และคณะเป็นตัวแทนโดยไม่รู้ตัวของพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดในการทำงานที่จำเป็นในการจัดระบบและจัดระเบียบอุตสาหกรรมการผลิตและในท้ายที่สุดงานของพวกเขาจะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนวันเวลาของพวกเขาใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วพวกเขาได้จัดระเบียบการผลิตและในไม่ช้าตัวแทนของมวลชนผู้ซึ่งจะจัดระเบียบกลไกการกระจายสินค้าก็จะเข้ามาแทนที่มหาเศรษฐีพันล้านก็เปรียบเสมือนสัตว์เลื้อยคลานในยุคก่อนประวัติศาสตร์พวกเขามีบทบาทสำคัญในกระบวนการวิวัฒนาการแต่อำนาจที่สร้างพวกเขาขึ้นมาจะเป็นผู้กำจัดพวกเขา
และควรจำไว้ว่าพวกเขาไม่เคยร่ำรวยอย่างแท้จริงนี่คือบันทึกชีวิตส่วนตัวของคนส่วนใหญ่ชนชั้นนี้จะแสดงให้เห็นว่าพวกเขาคือผู้ที่น่าสงสารและทุกข์ยากที่สุดในบรรดาคนยากจนความมั่งคั่งที่ได้มาในโลกแห่งการแข่งขันไม่เคยน่าพอใจและยั่งยืนมันเป็นของคุณในวันนี้และเป็นของคนอื่นในวันพรุ่งนี้จำไว้หากคุณต้องการร่ำรวยอย่างมีหลักการและชัดเจนคุณจะต้องก้าวข้ามความคิดแบบแข่งขันอย่างสิ้นเชิงคุณไม่ควรแม้แต่จะคิดแม้แต่วินาทีเดียวว่าทรัพยากรมีจำกัดทันทีที่คุณเริ่มคิดว่าเงินทั้งหมดถูกบีบคั้นและถูกควบคุมโดยนายธนาคารและคนอื่นๆและคุณต้องออกแรงอย่างเต็มที่เพื่อให้กฎหมายออกมาหยุดยั้งกระบวนการนี้และอื่นๆทันใดนั้นคุณก็จมดิ่งในความคิดแบบแข่งขันและพลังการสร้างความคิดสร้างสรรค์ของคุณก็จะหายไปชั่วขณะและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือคุณอาจจะหยุดการเคลื่อนไหวทางความคิดสร้างสรรค์ที่คุณได้ริเริ่มไว้แล้วจงรู้ว่ามีทองคำมูลค่านับล้านเหรียญบนภูเขาของโลกที่ยังไม่ได้นำมาเพื่อจุดประกายและจงรู้ว่าหากไม่มีสิ่งนี้ก็จะมีการสร้างสรรค์ทางความคิดเพิ่มขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของคุณจงรู้ไว้ว่าเงินที่คุณต้องการจะมาถึงแม้ว่าจะต้องพาคนเป็นพันคนไปค้นพบเหมืองทองใหม่ก็ตามทีอย่ามองดูสิ่งที่มองเห็นจงมองดูความมั่งคั่งอันไร้ขีดจำกัดในวัตถุไร้รูปเสมอและจงรู้ไว้ว่ามันจะมาหาคุณเร็วเท่าที่คุณจะรับและใช้มันได้ไม่มีใครสามารถขัดขวางคุณได้จากการได้สิ่งที่เป็นของคุณโดยการบีบบังคับสิ่งที่มองเห็นดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองคิดแม้แต่วินาทีเดียวว่าจุดก่อสร้างที่ดีที่สุดจะถูกจองไว้ก่อนที่คุณจะพร้อมสร้างบ้านเว้นแต่คุณจะรีบร้อนอย่ากังวลเรื่อง trust และการรวมทรัพย์สินและอย่ากังวลเพราะเกรงว่าในไม่ช้าพวกเขาจะมาครอบครองแผ่นดินทั้งหมดอย่ากลัวว่าคุณจะสูญเสียสิ่งที่ต้องการเพียงเพราะคนอื่นแย่งชิงไปก่อนสิ่งนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นได้คุณไม่ได้แสวงหาสิ่งใดที่ถูกคนอื่นครอบครองคุณกำลังทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาถูกสร้างขึ้นมาจากสสารไร้รูปแบบและสิ่งที่มีอยู่นั้นมีอย่างไม่จำกัดจงยึดมั่นในคำกล่าวบัญญัติว่ามีสิ่งที่มีความคิดซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาและในสถานะดั้งเดิมของมันจะแทรกซึมทะลุทะลวงและเติมเต็มช่องว่างระหว่างจักรวาลความคิดในสสารนี้จะผลิตสิ่งที่จินตนาการขึ้นมนุษย์สามารถสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาในความคิดของเขาได้และโดยการปลูกฝังความคิดของเขาบนสิ่งไร้รูปแบบเขาก็สามารถทำให้เกิดสิ่งที่เขาคิดถึงได้บทที่ 6 ความร่ำรวยมาถึงคุณได้อย่างไรเมื่อผมบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องต่อรองราคาอย่างเด็ดขาดผมไม่ได้หมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องต่อรองอะไรเลยหรือคุณอยู่เหนือความจำเป็นในการติดต่อกับเพื่อนมนุษย์ผมหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างไม่เป็นธรรมคุณไม่จำเป็นต้องได้อะไรมาฟรีๆแต่สามารถให้มากกว่าที่คุณรับจากเขาคุณไม่สามารถให้มูลค่าตลาดเป็นเงินสดแก่ทุกคนได้มากกว่าที่คุณรับจากเขาแต่คุณสามารถให้มูลค่าการใช้งานจริงแก่เขาได้มากกว่ามูลค่าเงินสดของสิ่งที่คุณรับจากเขากระดาษหมึกและวัสดุอื่นๆในหนังสือเล่มนี้อาจไม่คุ้มกับเงินที่คุณจ่ายไปแต่ถ้าแนวคิดที่นำเสนอในหนังสือเล่มนี้นำมาซึ่งเงินหลายพันดอลลาร์ที่คุณมีคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้ขายเงินให้คุณพวกเขาให้คุณมีคุณค่ามหาศาลเมื่อเทียบกับเงินเพียงเล็กน้อยลองสมมุติว่าผมมีภาพวาดของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งในชุมชนที่มีอารยธรรมใดๆก็ตามมีมูลค่าหลายพันดอลลาร์ผมนำภาพวาดนั้นไปที่อ่าวแบฟฟินแล้วใช้กลยุทธ์การขายชักจูงชาวเอสกิโมคนหนึ่งให้นำขนสัตว์มูลค่า500ดอลลาร์ไปขายผมทำผิดต่อเขาอย่างมากเพราะเขาไม่มีประโยชน์ที่จะเอาภาพวาดนั้นไปมันไม่มีประโยชน์ใดๆและมันจะไม่ช่วยยกระดับชีวิตของเขาเลยแต่สมมุติว่าฉันให้ปืนราคา50ดอลลาร์สำหรับขนสัตว์ของเขาเขาก็ถือได้ราคาที่ดีแล้วเขาจะได้ประโยชน์จากปืนกระบอกนี้เขาจะหาขนสัตว์และอาหารได้อีกมากมายมันจะเพิ่มพูนชีวิตของเขาในทุกๆด้านมันจะทำให้เขาร่ำรวยเมื่อคุณก้าวจากระดับการแข่งขันไปสู่ระดับความคิดสร้างสรรค์คุณสามารถสแกนธุรกรรมทางการธุรกิจของคุณอย่างเข้มงวดและหากคุณขายอะไรก็ตามให้ใครก็ตามที่ไม่ได้เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของเขาเลยสิ่งที่เขามอบให้คุณเพื่อแลกกับอะไรคุณก็สามารถหยุดมันได้คุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะใครในธุรกิจและถ้าคุณอยู่ในธุรกิจที่เอาชนะคนได้จงเลิกทำทันทีมอบคุณค่าการใช้งานให้กับทุกคนมากกว่าที่คุณได้รับจากเขาในรูปแบบของเงินสด
แล้วคุณจะเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของโลกด้วยธุรกรรมทางธุรกิจทุกครั้งหากคุณมีพนักงานทำงานให้คุณอยู่คุณจะต้องรับเงินจากพวกเขามากกว่าที่คุณจ่ายเป็นค่าจ้างแต่คุณสามารถจัดระบบธุรกิจของคุณให้เต็มไปด้วยหลักการแห่งความก้าวหน้าและพนักงานทุกคนที่ต้องการจะทำเช่นนี้อาจได้รับความก้าวหน้าเล็กน้อยทุกวันคุณสามารถทำให้ธุรกิจของคุณเป็นประโยชน์ต่อพนักงานได้เหมือนกับหนังสือเล่มนี้ทำเพื่อคุณสามารถดำเนินธุรกิจให้เป็นเหมือนบันไดที่พนักงานทุกคนที่ยอมลำบากก็สามารถไต่เต้าไปสู่ความมั่งคั่งได้ด้วยตนเองและหากได้รับโอกาสหากเขาไม่ทำเช่นนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของคุณและสุดท้ายเนื่องจากคุณจะต้องสร้างความมั่งคั่งของคุณจากสารไร้รูปร่างซึ่งแทรกซึมไปทั่วสภาพแวดล้อมของคุณไม่ได้หมายความว่าความมั่งคั่งเหล่านั้นจะต้องเกิดขึ้นจากบรรยากาศและปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาคุณยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณต้องการจักเย็บผ้าฉันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องปลูกฝังความคิดเกี่ยวกับจักเย็บผ้าไว้ใน thinking substance จนกว่าจักเย็บผ้าจะถูกสร้างขึ้นโดยไม่ใช้มือไม่ว่าจะเป็นในห้องที่คุณนั่งอยู่หรือที่อื่นแต่ถ้าคุณต้องการจักเย็บผ้าจงจินตนาการถึงมันอย่างมั่นใจว่ามันกำลังถูกสร้างขึ้นหรือกำลังถูกส่งมาถึงคุณหลังจากจินตนาการถึงมันแล้วจงมีศรัทธาอย่างแน่แน่และปราศจากข้อกังวลว่าจักเย็บผ้ากำลังมาถึงอย่าคิดถึงมันหรือพูดถึงมันในวิธีใดก็ตามนอกจากการมั่นใจว่ามันจะต้องมาถึงจงอ้างว่าเป็นของคุณแล้วจะถูกนำมาให้คุณด้วยพลังแห่งสติปัญญาอันสูงสุดที่ทำงานอยู่ในจิตใจของชายในห้องนั้นถ้าคุณอาศัยอยู่ในรัฐเมนอาจมีชายคนหนึ่งถูกนำตัวมาจากเท็กซัสหรือญี่ปุ่นเพื่อทำธุรกรรมบางอย่างที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการหากเป็นเช่นนั้นเรื่องทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อชายคนนั้นเท่าๆกันกับที่เป็นประโยชน์ต่อคุณอย่าลืมสักแม้ทีว่าสสารแห่งความคิดนั้นสื่อสารผ่านทุกสิ่งในทุกสิ่งและสามารถมีอิทธิพลต่อทุกสิ่งได้ความปรารถนาของสสารแห่งความคิดที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์และมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ก่อให้เกิดการสร้างจักรเย็บผ้าทั้งหมดที่ผลิตขึ้นแล้วและจะก่อให้เกิดการสร้างจักรเย็บผ้านับล้านล้านและจะเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ลงมือทำด้วยความปรารถนาและศรัทธาและด้วยการกระทำในวิธีใดก็ตามคุณสามารถมีจักรเย็บผ้าในบ้านของคุณได้อย่างแน่นอนและแน่นอนว่าคุณสามารถมีสิ่งอื่นๆที่คุณต้องการและใช้เพื่อความก้าวหน้าในชีวิตของตัวคุณเองและชีวิตของผู้อื่นได้ด้วยคุณไม่จำเป็นต้องลังเลใจที่จะถามเป็นส่วนใหญ่ว่าพระบิดาของคุณพอใจที่จะมอบอาณาจักรให้แก่คุณพระเยซูตรัสองค์กำเนิดเดิมแท้ต้องการที่จะใช้ชีวิตในทุกสิ่งที่เป็นไปได้ในตัวคุณและต้องการให้คุณมีทุกสิ่งที่คุณสามารถหรือจะใช้เพื่อการใช้ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดหากคุณตั้งจิตสำนึกว่าความปรารถนาในการครอบครองทรัพย์สมบัติเป็นหนึ่งเดียวกับความปรารถนาของพระผู้เป็นเจ้าที่จะได้แสดงออกถึงความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นศรัทธาของคุณก็จะไม่มีวันพ่ายแพ้ครั้งหนึ่งฉันเคยเห็นเด็กชายตัวเล็กๆนั่งอยู่ที่เปียโนพยายามบรรเลงเสียงประสานจากคีย์บอร์ดอย่างเปล่าประโยชน์ฉันเห็นว่าเขาโศกเศร้าและถูกยั่วยุเพราะไม่สามารถเล่นดนตรีที่แท้จริงได้ฉันถามเขาถึงสาเหตุของความหงุดหงิดใจเขาตอบว่าผมรู้สึกถึงดนตรีในตัวผมแต่ฉันไม่สามารถควบคุมมือของฉันให้เดินไปได้อย่างถูกต้องดนตรีในตัวเขาคือแรงกระตุ้นแห่งแก่นแท้ดั้งเดิมที่บรรจุความเป็นไปได้ทั้งหมดของชีวิตดนตรีทั้งหมดที่มีอยู่กำลังแสวงหาการแสดงออกผ่านตัวเด็กพระเจ้าผู้ทรงเป็นแก่นสารหนึ่งเดียวกำลังพยายามดำรงชีวิตกระทำและชื่นยมยินดีในสิ่งต่างๆผ่านมนุษยชาติพระองค์ตรัสว่าเราต้องการมือเพื่อสร้างสิ่งก่อสร้างอันน่าอัศจรรย์บรรเลงบทเพลงอันไพเราะวาดภาพอันรุ่งโรจน์เราต้องการเท้าเพื่อทำงานต้องการให้ดวงตามองเห็นความงามของเราต้องการให้ลิ้นบอกความจริงอันยิ่งใหญ่และร้องเพลงอันไพเราะและอื่นๆอีกมากมายความเป็นไปได้ทั้งหมดคือการแสวงหาการแสดงออกผ่านมนุษย์พระเจ้าทรงปรารถนาให้ผู้ที่เล่นดนตรีได้มีเปียโนและเครื่องดนตรีทุกชนิดและมีทางที่จะพัฒนาพรสวรรค์ของตนอย่างเต็มที่พระองค์ทรงปรารถนาให้ผู้ที่ซาบซึ้งในความงามได้ห้อมล้อมตนเองด้วยสิ่งสวยงามพระองค์ทรงปรารถนาให้ผู้ที่สามารถแยกแยะความจริงได้มีโอกาสเดินทางและสังเกตการณ์พระองค์ทรงปรารถนาให้ผู้ที่ซาบซึ้งในเสื้อผ้าได้สวมใส่เสื้อผ้างดงามและผู้ที่ซาบซึ้งในอาหารรสเลิศได้รับประทานอาหารอย่างหรูหราพระองค์ต้องการสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเพราะพระองค์เองก็ชื่นชมและชื่นยมพวกเขาคือพระเจ้าผู้ทรงปรารถนาที่จะเล่นร้องเพลงชื่นชมความงามประกาศความจริงสวมใส่เสื้อผ้าดีๆและกินอาหารดี
พระเจ้าทรงกระทำอยู่ภายในท่านเพื่อให้ท่านปรารถนาและกระทำเปาโลกล่าวความปรารถนาในการร่ำรวยของคุณไม่มีที่สิ้นสุดที่แสวงหาการแสดงออกถึงพระองค์ในตัวคุณเช่นเดียวกับที่พระองค์แสวงหาการแสดงออกในเด็กน้อยที่เล่นเปียโนดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องลังเลใจที่จะถามมากนักส่วนของคุณคือการเน้นย้ำและแสดงออกถึงความปรารถนาของพระเจ้านี่เป็นประเด็นที่ยากสำหรับคนส่วนใหญ่พวกเขายังคงยึดถือแนวคิดเดิมๆว่าความยากจนและการเสียสละตนเองเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าพวกเขามองว่าความยากจนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเป็นสิ่งจำเป็นของธรรมชาติพวกเขามีความคิดว่าพระเจ้าทรงเสร็จพระราชกิจของพระองค์แล้วและทรงสร้างทุกสิ่งที่พระองค์สามารถสร้างขึ้นมาได้และมนุษย์ส่วนใหญ่ต้องอยู่อย่างยากจนต่อไปเพราะไม่มีสิ่งเพียงพอพวกเขายึดถือความคิดที่ผิดพลาดนี้มากจนถูกละอายที่จะขอความร่ำรวยพวกเขาพยายามจะไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าความสามารถอันต่ำต้อยเพียงพอที่จะทำให้พวกเขาสะดวกสบายตามพอประมาณตอนนี้ฉันจำกรณีของนักศึกษาคนหนึ่งที่ถูกบอกว่าเขาต้องจินตนาการถึงสิ่งที่เขาปรารถนาให้ชัดเจนเพื่อที่ความคิดสร้างสรรค์ของสิ่งเหล่านั้นจะได้ประทับอยู่ในสาระสำคัญไร้ฟอร์มเขาเป็นคนยากจนมากอาศัยอยู่ในบ้านเช่ามีรายได้เท่าที่หาได้ในแต่ละวันและเขาไม่เข้าใจความจริงว่าทรัพย์สมบัติทั้งปวงเป็นของเขาดังนั้นหลังจากครุ่นครวญถึงเรื่องนี้แล้วเขาจึงตัดสินใจว่าเขาอาจจะขอซื้อพรมผืนใหม่เพื่อปูพื้นห้องที่ดีที่สุดและเตาถ่านแอนทราไซต์เพื่อให้ความอบอุ่นในบ้านในช่วงที่อากาศหนาวเย็นทำตามคำแนะนำในหนังสือเล่มนี้เขาได้รับสิ่งเหล่านี้ภายในเวลาไม่ถึง3 เดือนและจากนั้นเขาจึงตระหนักรู้ว่าเขายังขอไม่เพียงพอเขาเดินสำรวจบ้านที่เขาอาศัยอยู่และวางแผนการปรับปรุงทุกสิ่งที่เขาอยากทำเขาจินตนาการถึงการเพิ่มหน้าต่างโค้งเข้ามาในบางจุดและห้องตรงนั้นจนกระทั่งมันกลายเป็นบ้านในอุดมคติของเขาจากนั้นเขาก็วางแผนเรื่องการตกแต่งเขายึดถือภาพรวมทั้งหมดไว้ในใจเริ่มต้นใช้ชีวิตในวิถีที่แน่วแน่และมุ่งไปที่สิ่งที่เขาปรารถนาตอนนี้เขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้และกำลังบูรณะขึ้นใหม่ตามแบบที่จินตนาการตอนนี้เขาได้ใช้ศรัทธาที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเขาจะได้พบกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าอีกเยอะเป็นไปตามความเชื่อของเขาและก็เช่นนั้นกับท่านและกับเราทุกคนบทที่ 7 ความกตัญญูภาพประกอบในบทสุดท้ายนี้จะช่วยถ่ายทอดให้ผู้อ่านทราบว่าขั้นตอนแรกในการร่ำรวยคือการถ่ายทอดความคิดเกี่ยวกับความต้องการของคุณไปยังแก่นสารที่ไม่มีรูปแบบเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงและคุณจะเห็นว่าเพื่อที่จะทำเช่นนั้นได้จำเป็นต้องเชื่อมโยงตนเองกับสติปัญญาไร้รูปแบบในลักษณะที่สอดประสานกันการรักษาความสัมพันธ์อันกลมกลืนนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญยิ่งและสำคัญยิ่งดังนั้นฉันจะแบ่งพื้นที่ให้กับการอภิปรายเรื่องนี้ที่นี่และให้คำแนะนำแก่คุณซึ่งหากคุณปฏิบัติตามคุณก็จะสามารถมีจิตใจที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนกระบวนการปรับสภาพจิตใจทั้งหมดและการชดเชยบาปสามารถสรุปได้โดยคำเดียวคือความกตัญญูประการแรกคุณเชื่อว่ามีสาระสำคัญอันชาญฉลาดเพียงหนึ่งเดียวซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากสิ่งนี้ประการที่2คุณเชื่อว่าสาระสำคัญนี้จะให้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาและประการที่3คุณเชื่อมโยงตนเองกับสาระสำคัญนั้นด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างลึกซึ้งและลึกซึ้งหลายคนที่จัดชีวิตของตนอย่างถูกต้องในทุกๆด้านกลับต้องตกอยู่ในความยากจนเพราะขาดความกตัญญูเมื่อได้รับของขวัญเพียงชิ้นเดียวจากพระองค์พวกเขากลับตัดสายใยที่เชื่อมโยงพวกเขากับพระองค์ด้วยการไม่ยอมรับเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจว่ายิ่งเรามีชีวิตอยู่ใกล้แหล่งที่มาของความมั่งคั่งมากเท่าไหร่เราก็จะได้รับความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นและเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจเช่นกันว่าจิตวิญญาณที่รู้สึกขอบคุณอยู่เสมอจะใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากกว่าจิตวิญญาณที่ไม่เคยมองดูพระองค์ด้วยความขอบคุณยิ่งเราตั้งจิตสำนึกขอบคุณมากเท่าไหร่เมื่อสิ่งดีๆมาถึงเราก็จะได้รับสิ่งดีๆมากขึ้นและรวดเร็วขึ้นด้วยเหตุผลง่ายๆก็คือทัศนคติทางจิตใจที่แสดงความกตัญญูจะดึงจิตใจเข้าใกล้แหล่งที่มาของพรต่างๆมากขึ้นหากคุณเป็นคนใหม่สำหรับความคิดที่ว่าความกตัญญูทำให้จิตใจของคุณกลมกลืนกับพลังสร้างสรรค์ของจักรวาลมากยิ่งขึ้นลองพิจารณาดูให้ดีแล้วคุณจะเห็นว่ามันเป็นความจริง
สิ่งดีๆที่คุณมีอยู่แล้วนั้น เกิดขึ้นกับคุณตามแนวทางของการเชื่อฟังกฎเกณฑ์บางอย่าง ความกตัญญูจะนำพาจิตใจของคุณไปตามเส้นทางที่สิ่งต่างๆ เกิดขึ้น และมันจะช่วยให้คุณกลมกลืนกับความคิดสร้างสรรค์ และป้องกันไม่ให้คุณตกอยู่ในความคิดที่แข่งขัน ความกตัญญูเพียงอย่างเดียวสามารถทำให้คุณมองไปที่ทุกสิ่ง และป้องกันไม่ให้คุณตกอยู่ในข้อผิดพลาดของการคิดว่าสิ่งต่างๆ มีอยู่อย่างจำกัด และการทำเช่นนั้นจะส่งผลเสียต่อความหวังของคุณ มีกฎแห่งความกตัญญูและเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณต้องปฏิบัติตามกฎนั้น หากคุณต้องการได้รับผลลัพธ์ที่ต้องการ กฎแห่งความกตัญญูเป็นหลักธรรมชาติที่ว่าการกระทำและปฏิกิริยาตอบสนองจะสัมพันธ์กันเสมอ และมีทิศทางตรงกันข้าม การที่จิตของคุณแผ่ขยายออกด้วยความกตัญญูเพื่อสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า เป็นการปลดปล่อยหรือการใช้กำลัง ซึ่งไม่สามารถล้มเหลวในการบรรลุถึงสิ่งที่ต้องการได้ และปฏิกิริยาคือการเคลื่อนตัวเข้ามาหาคุณอย่างทันที จงเข้าใกล้พระเจ้า แล้วพระองค์จะทรงเข้าใกล้คุณ นั่นคือคำกล่าวที่เป็นความจริงทางจิตวิทยา และหากคุณมีความกตัญญูอย่างแรงกล้าและต่อเนื่อง ปฏิกิริยาในสสารไร้รูปแบบจะรุนแรงและต่อเนื่อง สิ่งต่างๆที่คุณต้องการจะเคลื่อนตัวเข้ามาหาคุณเสมอ ลองสังเกตท่าทีขอบคุณที่พระเยซูทรงมีต่อพระองค์ ดูเหมือนจะตรัสอยู่เสมอว่า ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงสดับข้าพระองค์ คุณไม่อาจใช้พลังได้มากนักปราศจากความกตัญญู เพราะความกตัญญูคือสิ่งที่ทำให้คุณเชื่อมโยงกับพลัง แต่คุณค่าของความกตัญญูไม่ได้อยู่ที่การได้รับพรเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ปราศจากความกตัญญูคุณไม่อาจหยุดคิดถึงความไม่พอใจในสิ่งต่างๆได้เลยนาน ทันทีที่คุณปล่อยให้จิตจมอยู่ในความไม่พอใจในสิ่งต่างๆตามที่มันเป็น คุณก็เริ่มสูญเสียพื้นที่ คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งสามัญ สิ่งธรรมดา สิ่งยากจน สิ่งโสมมและสิ่งต่ำต้อย แล้วจิตของคุณก็ปรากฏเป็นสิ่งเหล่านี้ จากนั้นคุณก็ถ่ายทอดรูปแบบหรือภาพในจิตเหล่านี้ไปยังสิ่งที่ไร้รูปแบบ และสิ่งสามัญ สิ่งยากจน สิ่งโสมมและสิ่งต่ำต้อยก็จะมาหาคุณ การยอมให้จิตจมอยู่ในสิ่งที่ด้อยกว่า จะทำให้คุณกลายเป็นคนด้อยกว่า และรายล้อมตนเองด้วยสิ่งที่ด้อยกว่า ในทางกลับกัน การให้ความสนใจกับสิ่งที่ดีที่สุด ก็เหมือนกับการรายล้อมตนเองด้วยสิ่งที่ดีที่สุด และกลายเป็นคนที่ดีที่สุด พลังสร้างสรรค์ภายในตัวเราทำให้เรากลายเป็นภาพของสิ่งที่เราให้ความสนใจ เราเป็นสารแห่งความคิด และสารแห่งความคิดก็มักจะอยู่ในรูปแบบที่มันคิดถึงเสมอ จิตใจที่กตัญญูจะมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งที่ดีที่สุดอยู่เสมอ จึงมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุด มีรูปแบบหรือลักษณะของสิ่งที่ดีที่สุด และจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ศรัทธาก็เกิดจากความกตัญญูจิตใจที่กตัญญูมักคาดหวังสิ่งดีๆอยู่เสมอ และความคาดหวังก็กลายเป็นศรัทธา ปฏิกิริยาของความกตัญญูต่อจิตใจของตนเองก่อให้เกิดศรัทธา และทุกครั้งที่คลื่นแห่งความกตัญญูที่แผ่ออกไปก็เพิ่มพูนศรัทธา ผู้ที่ไร้ซึ่งความรู้สึกกตัญญูไม่อาจรักษาศรัทธาที่ยั่งยืนไว้ได้นาน และหากปราศจากศรัทธาที่ยั่งยืน คุณก็ไม่สามารถร่ำรวยด้วยวิธีการสร้างสรรค์ ดังที่เราจะเห็นในบทต่อๆไป ดังนั้นจึงจำเป็นต้องปลูกฝังนิสัยการขอบคุณสิ่งดีๆทุกอย่าง สิ่งที่มาหาคุณและให้ขอบคุณอยู่เสมอ และเนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่างได้มีส่วนช่วยให้คุณก้าวหน้า คุณจึงควรแสดงความขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างด้วย อย่าเสียเวลาคิดหรือพูดถึงข้อบกพร่องหรือการกระทำที่ผิดพลาดของเหล่าเศรษฐีหรือเจ้าพ่อ Trust องค์กรของพวกเขาที่ควบคุมโลกได้มอบโอกาสให้คุณ สิ่งที่คุณได้มาล้วนมาจากพวกเขา อย่าโกรธเคืองนักการเมืองที่ทุจริต ถ้าไม่มีนักการเมืองเราคงตกอยู่ในภาวะโกลาหล และโอกาสของคุณคงลดน้อยลงอย่างมาก พระเจ้าทรงทำงานมาอย่างยาวนานและอดทนอย่างยิ่ง เพื่อนำพาเรามาถึงจุดที่เรายืนอยู่ในอุตสาหกรรมและรัฐบาล และพระองค์กำลังทรงงานของพระองค์ต่อไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพระองค์จะทรงกำจัดพวกเศรษฐีผู้มีอิทธิพลใน Trust ผู้นำอุตสาหกรรมและนักการเมืองโดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่ในระหว่างนี้จงดูเถิด พวกทั้งหมดล้วนแต่ดี จงจำไว้ว่าพวกทั้งหมดล้วนกำลังช่วยเหลือเพื่อจัดวางเส้นทางการส่งต่อความมั่งคั่งของคุณให้ตรงทาง และแสดงความขอบคุณต่อทุกสิ่ง สิ่งนี้จะนำคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่กลมกลืนกับความดีในทุกสิ่ง และความดีในทุกสิ่งก็จะเคลื่อนเข้าหาคุณ บทที่ 8 การคิดอย่างแน่ชัด ย้อนกลับไปที่บทที่ 6
แล้วอ่านเรื่องราวของชายผู้สร้างภาพบ้านของเขาขึ้นมาในจิตใจอีกครั้ง แล้วคุณจะเข้าใจถึงขั้นตอนเริ่มต้นสู่ความร่ำรวยได้อย่างชัดเจน คุณต้องสร้างภาพในใจที่ชัดเจนและแน่ชัดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ คุณไม่สามารถถ่ายทอดความคิดนั้นออกมาได้ เว้นแต่คุณจะมีมันเอง คุณต้องมีมันก่อน จึงจะให้มันได้ และหลายๆ คนล้มเหลวในการสร้างความประทับใจให้กับ thinking substance เพราะพวกเขามีแนวคิดที่คลุมเครือและเลือนลาง เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องการทำ ต้องการมี หรือต้องการเป็น การที่คุณควรมีปรารถนาโดยทั่วไปสำหรับความมั่งคั่ง เพื่อทำความดีนั้นไม่เพียงพอ ทุกคนมีความปรารถนานั้น มันไม่เพียงพอที่คุณควรมีความปรารถนาที่จะท่องเที่ยว ได้เห็นสิ่งต่างๆ ใช้ชีวิตให้มากขึ้น ทุกคนก็มีความปรารถนาเหล่านี้เช่นกัน หากคุณจะส่งข้อความไร้สายให้เพื่อนคุณ คุณจะไม่ส่งตัวอักษรตามลำดับตัวอักษร แล้วปล่อยให้เขาสร้างข้อความขึ้นมาเอง และคุณจะไม่หยิบคำแบบสุ่มๆจากพจนานุกรม คุณจะส่งประโยคที่เชื่อมโยงกัน ประโยคที่มีความหมาย เมื่อคุณพยายามแสดงความต้องการของคุณต่อสาระสำคัญจำไว้ว่ามันต้องกระทำด้วยคำพูดที่เชื่อมโยงกัน คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไร และต้องชัดเจน คุณจะไม่มีวันร่ำรวยได้ หรือใช้พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดผลได้เลย หากส่งความปรารถนาอันไม่ชัดเจน และความปรารถนาที่ไม่ชัดเจนออกไป พิจารณาความปรารถนาของคุณเหมือนกับชายคนหนึ่งที่ฉันได้บรรยายไว้ได้ตรวจดูบ้านของเขา ดูสิ่งที่คุณต้องการ และจินตนาการให้ชัดเจนถึงสิ่งที่คุณต้องการเมื่อคุณได้รับมัน ภาพจิตที่ชัดเจนนั้นคุณต้องมีอยู่ในใจอย่างต่อเนื่อง ในฐานะลูกเรือ นึกถึงท่าเรือที่เรือกำลังแล่นไป คุณต้องหันหน้าไปทางนั้นตลอดเวลา คุณไม่ควรละสายตาจากมัน เช่นเดียวกับที่คนบังคับเรือละสายตาจากเข็มทิศ ไม่จำเป็นต้องฝึกสมาธิกำหนดเวลาพิเศษสำหรับการสวดมนต์และการยืนยันตนเอง หรือเข้าสู่ความเงียบ หรือทำสิ่งลี้ลับใดๆทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้ก็เพียงพอ แต่สิ่งที่คุณต้องการคือรู้ว่าคุณต้องการอะไร และต้องการมันมากพอที่จะอยู่ในความคิดของคุณ ใช้เวลาว่างของคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในการพินิจภาพถ่ายของคุณ แต่ไม่มีใครอยากฝึกฝนเพื่อจะจดจ่อกับสิ่งที่ต้องการจริงๆ เพราะสิ่งที่คุณไม่ได้สนใจจริงๆต่างหากที่ต้องใช้ความพยายามเพื่อจดจ่อกับสิ่งเหล่านั้น แล้วเว้นแต่คุณอยากจะร่ำรวยจริงๆจนความปรารถนานั้นเข้มแข็งพอที่จะยึดความคิดของคุณไว้กับวัตถุประสงค์คือเนื่องจากขั้วแม่เหล็กยึดเข็มทิศการที่คุณจะพยายามทำตามคำแนะนำในหนังสือเล่มนี้จึงแทบไม่คุ้มค่าวิธีการที่กำหนดไว้ที่นี่มีไว้สำหรับบุคคลที่มีความปรารถนาในความร่ำรวยเพียงพอที่จะเอาชนะความขี้เกียจทางใจและความรักในความสะดวกสบายและทำให้มันทำงานยิ่งคุณสร้างภาพของคุณให้ชัดเจนและแน่นอนมากเท่าไหร่ยิ่งคุณจดจ่ออยู่กับภาพนั้นมากเท่าไหร่โดยนำเอารายละเอียดอันน่าชื่นประสงค์ออกมาความปรารถนาของคุณก็จะเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้นและยิ่งความปรารถนาของคุณเข้มแข็งมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งจดจ่ออยู่กับภาพสิ่งที่คุณต้องการได้ง่ายขึ้นเท่านั้นอย่างไรก็ตามจำเป็นต้องมีบางอย่างมากกว่าแค่การเห็นภาพให้ชัดเจนหากนั่นเป็นสิ่งเดียวที่คุณทำคุณก็เป็นแค่คนเพ้อฝันและแทบจะไม่มีพลังที่จะทำให้สำเร็จเลยเบื้องหลังวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของคุณต้องมีจุดประสงค์ในการทำให้วิสัยทัศน์นั้นเป็นจริงและนำเสนอออกมาในรูปแบบที่เป็นรูปธรรมและเบื้องหลังจุดประสงค์นี้ต้องมีศรัทธาอันมั่นคงและอาจสั่นคลอนไม่ได้ว่ามันเป็นของคุณแล้วว่ามันอยู่ตรงหน้าและคุณต้องครอบครองมันให้ได้จงใช้ชีวิตในบ้านใหม่นี้ทางจิตจนกว่ามันจะเริ่มก่อตัวขึ้นรอบตัวคุณในโลกของจิตจงเข้าสู่ความสุขอย่างเต็มที่ในสิ่งที่คุณต้องการทันทีพระเยซูกล่าวว่าสิ่งใดก็ตามที่พวกท่านอธิษฐานขอจงเชื่อว่าพวกท่านจะได้รับแล้วพวกท่านก็จะได้รับมองสิ่งของที่คุณต้องการราวกับว่ามันอยู่รอบตัวคุณตลอดเวลามองตัวเองว่าเป็นเจ้าของและใช้มันอยู่ใช้มันในจินตนาการเช่นเดียวกับที่คุณจะใช้มันเมื่อมันเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้จดจ่ออยู่กับภาพในจิตของคุณจนกระทั่งมันชัดและแจ่มแจ้งจากนั้นใช้ทัศนคติทางจิตของการเป็นเจ้าของต่อทุกสิ่งในภาพนั้นครอบครองมันไว้ในใจด้วยความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่ามันเป็นของคุณยึดมั่นในความเป็นเจ้าของนี้อย่าหวั่นไหวแม้แต่เพียงชั่วขณะในความเชื่อมั่นว่ามันมีอยู่จริงและจงจำสิ่งที่กล่าวไว้ในบทก่อนหน้าเกี่ยวกับความกตัญญูจงขอบคุณสำหรับความกตัญญูนั้นตลอดเวลา
ตราบเท่าที่คุณคาดหวังว่าจะขอบคุณเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว บุคคลผู้ขอบพระคุณพระเจ้าอย่างจริงใจสำหรับสิ่งของที่ขณะนี้เขาครอบครองอยู่เพียงในจินตนาการย่อมมีศรัทธาที่แท้จริงเขาจะมั่งคั่งเขาจะก่อให้เกิดสิ่งใดก็ตามที่เขาปรารถนา คุณไม่จำเป็นต้องอธิษฐานซ้ำๆเพื่อสิ่งที่คุณต้องการและไม่จำเป็นต้องบอกพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนั้นทุกวันพระเยซูตรัสกับลูกศิษย์ของพระองค์ว่าอย่าพูดซ้ำซากไร้สาระเหมือนคนต่างชาติทำเพราะว่าพระบิดาของพวกท่านทรงทราบว่าพวกท่านต้องการสิ่งเหล่านี้ก่อนที่พวกท่านจะขอจากพระองค์ส่วนของคุณคือการกำหนดความปรารถนาของคุณอย่างชาญฉลาดสำหรับสิ่งต่างๆที่ทำให้ชีวิตยิ่งใหญ่ขึ้นและจัดเรียงความปรารถนาเหล่านี้ให้เป็นองค์รวมที่สอดคล้องจากนั้นประทับความปรารถนาทั้งหมดนี้ลงบนสาระสำคัญที่ไม่มีรูปร่างซึ่งมีพลังและความตั้งใจที่จะนำสิ่งที่คุณต้องการมาให้คุณได้คุณไม่ได้สร้างความประทับใจให้พระเจ้าด้วยการกำหนดให้วันสะบาโตพิเศษเป็นวันพิเศษเพื่อบอกพระองค์ถึงสิ่งที่คุณต้องการแล้วลืมพระองค์ไปในช่วงที่เหลือของสัปดาห์คุณไม่สามารถสร้างความประทับใจให้พระองค์ได้ด้วยการกำหนดเวลาพิเศษเพื่อเข้าไปในห้องส่วนตัวและอธิษฐานหากคุณละทิ้งเรื่องนั้นไปจากใจจนถึงเวลาอธิษฐานอีกครั้งการอธิษฐานด้วยวาจานั้นดีพอแล้วและมีผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อตัวคุณเองในการทำให้วิสัยทัศน์ของคุณกระจ่างชัดขึ้นและเสริมสร้างศรัทธาของคุณแต่การอธิษฐานด้วยวาจาไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการการที่จะร่ำรวยคุณไม่จำเป็นต้องมีช่วงเวลาแห่งการอธิษฐานอันแสนหวานแต่คุณต้องพูดถึงการอธิษฐานไม่หยุดหย่อนและเมื่อเขาพูดถึงการอธิษฐานเขาหมายถึงการยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของคุณโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้การสร้างสรรค์นั้นเป็นรูปเป็นร่างและศรัทธาว่าคุณกำลังทำเช่นนั้นจงเชื่อว่าท่านได้รับสิ่งเหล่านั้นเรื่องทั้งหมดอยู่ที่การได้รับเมื่อคุณได้สร้างวิสัยทัศน์ของคุณอย่างชัดเจนแล้วเมื่อสร้างวิสัยทัศน์นั้นแล้วเป็นอย่างดีที่จะกล่าววาจาทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความเคารพและนับจากนั้นคุณต้องระลึกไว้เสมอว่าสิ่งที่คุณขอนั้นถูกต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่สวมใส่เสื้อผ้าชั้นดีขับขี่รถยนต์เดินทางและวางแผนการเดินทางที่ยิ่งใหญ่กว่าอย่างมั่นใจจงคิดและพูดถึงทุกสิ่งที่คุณขอในแง่ของความเป็นเจ้าของในปัจจุบันจงจินตนาการถึงสภาพแวดล้อมและฐานะทางการเงินตามที่คุณต้องการและจงอยู่ในสภาพแวดล้อมและฐานะทางการเงินในจินตนาการนั้นตลอดเวลาอย่างไรก็ตามจงระมัดไว้ว่าคุณไม่ได้ทำเช่นนี้ในฐานะนักฝันและผู้สร้างปราสาทจงยึดมั่นในศรัทธาว่าจินตนาการกำลังถูกทำให้เป็นจริงและศรัทธาต่อจุดมุ่งหมายที่จะทำให้เป็นจริงจงระมัดไว้ว่าศรัทธาและจุดมุ่งหมายในการใช้จินตนาการคือสิ่งที่แตกต่างระหว่างนักวิทยาศาสตร์และนักฝันและเมื่อได้เรียนรู้ข้อเท็จจริงนี้แล้วคุณก็จะต้องเรียนรู้การใช้เจตจำนงอย่างถูกต้องบทที่ 9 วิธีการใช้พินัยกรรมหากต้องการร่ำรวยด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์คุณต้องไม่พยายามใช้พลังใจของคุณกับสิ่งใดๆนอกเหนือจากตัวคุณเองคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนั้นอยู่แล้วการใช้ความต้องการของตนเองเพื่อกดดันผู้อื่นให้ทำในสิ่งที่คุณต้องการนั้นเป็นสิ่งที่ผิดการบังคับผู้อื่นด้วยอำนาจทางจิตใจนั้นผิดอย่างโจ่งแจ้งเช่นเดียวกับการบังคับผู้อื่นด้วยอำนาจทางกายหากการบังคับผู้อื่นด้วยอำนาจทางกายให้กระทำการใดๆแทนคุณทำให้พวกเขากลายเป็นทาสการบังคับผู้อื่นด้วยอำนาจทางจิตใจก็ให้ผลเช่นเดียวกันต่างกันเพียงวิธีการเท่านั้นหากการแย่งชิงสิ่งของจากผู้อื่นด้วยอำนาจทางกายถือเป็นการปล้นการแย่งชิงสิ่งของด้วยอำนาจทางจิตใจการใช้กำลังก็คือการปล้นเช่นกันไม่มีความแตกต่างกันในหลักการคุณไม่มีสิทธิ์ใช้พลังใจของคุณกับผู้อื่นแม้กระทั่งเพื่อประโยชน์ของเขาเองเพราะคุณไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเขาศาสตร์แห่งการร่ำรวยไม่ได้บังคับให้คุณต้องใช้อำนาจหรือบังคับผู้อื่นด้วยวิธีใดก็ตามไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำเช่นนั้นเลยแท้จริงแล้ว
ความพยายามใดๆที่จะใช้เจตจำนงของคุณกับผู้อื่น ย่อมมีแนวโน้มที่จะล้มเหลวในเป้าหมายของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ความตั้งใจของคุณกับสิ่งต่างๆ เพื่อบังคับให้สิ่งเหล่านั้นมาหาคุณ นั่นจะเป็นเพียงการพยายามบังคับพระเจ้าเท่านั้น และจะเป็นเรื่องโง่เขลาไร้ประโยชน์ และไม่เคารพกฎเกณฑ์อีกด้วย คุณไม่จำเป็นต้องใช้พลังใจของคุณเพื่อบังคับให้พระเจ้าประทานสิ่งดีๆให้กับคุณ เช่นเดียวกับที่คุณต้องใช้พลังใจของคุณเพื่อทำให้ดวงอาทิตย์ขึ้น ท่านไม่จำเป็นต้องใช้พลังใจของท่านเพื่อปราบเทพที่ไม่เป็นมิตร หรือให้กองกำลังดื้อดึงและกบฏทำตามคำสั่งของคุณ สาระนั้นเป็นมิตรกับคุณและกระตือรือร้นที่จะให้สิ่งที่คุณต้องการมากกว่าที่คุณจะได้รับมัน การจะร่ำรวยได้ คุณเพียงแต่ต้องใช้พลังใจที่มีต่อตนเองเท่านั้น เมื่อคุณรู้ว่าควรคิดและทำอะไร คุณก็ต้องใช้ความตั้งใจเพื่อบังคับตัวเองให้คิดและทำในสิ่งที่ถูกต้อง นั่นคือการใช้ความตั้งใจอย่างถูกต้องเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ ใช้มันเพื่อยึดเหนี่ยวตนเองให้เดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง จงใช้ความตั้งใจเพื่อบังคับตัวเองให้คิดและทำในทางที่ถูกต้อง อย่าพยายามฉายความตั้งใจ ความคิด หรือจิตใจของคุณออกไปในอวกาศ เพื่อกระทำต่อสิ่งของหรือบุคคล อยู่ที่บ้าน เพราะที่นั่นจะทำอะไรได้มากกว่าที่อื่น ใช้จิตใจของคุณสร้างภาพในใจถึงสิ่งที่คุณต้องการ และยึดมั่นในวิสัยทัศน์นั้นด้วยศรัทธาและจุดมุ่งหมาย และใช้ความตั้งใจของคุณเพื่อให้จิตใจของคุณทำงานไปในทางที่ถูกต้อง ยิ่งศรัทธาและจุดมุ่งหมายของคุณมั่นคงและต่อเนื่องมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งร่ำรวยได้เร็วขึ้นเท่านั้น เพราะคุณจะสร้างความประทับใจเชิงบวกในสาระสำคัญเท่านั้น และคุณจะไม่ทำลายหรือหักล้างความประทับใจเชิงลบเหล่านั้น ภาพแห่งความปรารถนาของคุณที่ยึดมั่นด้วยศรัทธาและจุดมุ่งหมาย ได้รับการยึดครองโดยสิ่งที่ไร้รูปร่าง และแพร่กระจายไปในระยะไกล ทั่วทั้งจักรวาลเท่าที่ฉันรู้ ขณะที่ความประทับใจนี้แผ่กระจายออกไปสรรพสิ่งก็เคลื่อนตัวไปสู่การบรรลุถึงความจริงสรรพชีวิตสรรพสิ่งไม่มีชีวิตและสรรพสิ่งที่ยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นล้วนถูกกระตุ้นเพื่อนำพาสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นพลังทั้งหมดเริ่มแผ่ไปในทิศทางนั้นสรรพสิ่งเริ่มเคลื่อนตัวเข้าหาคุณจิตใจของผู้คนทุกหนทุกแห่งอยู่ภายใต้อิทธิพลจึงทำงานเพื่อเติมเต็มความปรารถนาของคุณโดยไม่รู้ตัวแต่คุณสามารถควบคุมทั้งหมดนี้ได้โดยเริ่มต้นสร้างความประทับใจเชิงลบใน formless แก่นสารการสงสัยหรือความไม่เชื่อก็แน่นอนที่จะเริ่มต้นการเคลื่อนตัวออกไปจากคุณเช่นเดียวกับศรัทธาและจุดมุ่งหมายที่จะเริ่มต้นการเคลื่อนตัวเข้ามาหาคุณการไม่เข้าใจสิ่งนี้นั่นเองที่ทำให้คนส่วนใหญ่ที่พยายามใช้วิทยาศาสตร์ทางจิตใจเพื่อร่ำรวยล้มเหลวทุกๆชั่วโมงและนาทีที่คุณใช้ไปในการให้ความสนใจกับความสงสัยและความกลัวทุกชั่วโมงที่จิตวิญญาณของคุณถูกครอบงำด้วยความไม่เชื่อต่างดึงกระแสออกไปจากคุณในขอบเขตทั้งหมดของสาระสำคัญคำสัญญาทั้งหมดมีไว้สำหรับผู้ที่เชื่อเท่านั้นและมีไว้สำหรับพวกเขาเท่านั้นลองสังเกตดูว่าพระเยซูยืนยันในจุดเชื่อนี้มากแค่ไหนและตอนนี้คุณก็รู้เหตุผลแล้วว่าทำไมเพราะศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นจึงควรปกป้องความคิดของคุณและเนื่องจากศรัทธาของคุณจะถูกหล่อหลอมโดยสิ่งที่คุณสังเกตและคิดเป็นส่วนใหญ่จึงสำคัญที่คุณจะต้องดึงดูดความสนใจและที่นี่ความตั้งใจจะถูกนำมาใช้เพราะคุณเป็นผู้ที่กำหนดว่าต้องให้ความสนใจในเรื่องใดเป็นพิเศษหากคุณต้องการร่ำรวยคุณต้องไม่ศึกษาเรื่องความยากจนสรรพสิ่งไม่ได้เกิดจากการคิดถึงสิ่งที่ตรงข้ามสุขภาพดีไม่ได้เกิดจากการศึกษาโรคภัยไข้เจ็บและคิดถึงโรคภัยไข้เจ็บความยุติธรรมไม่ได้เกิดจากการศึกษาบาปและคิดถึงบาปและไม่มีใครร่ำรวยได้จากการศึกษาความยากจนและคิดถึงความยากจนการแพทย์ในฐานะศาสตร์แห่งโรคภัยไข้เจ็บกลับทำให้โรคภัยไข้เจ็บเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมการศึกษาในฐานะศาสตร์แห่งบาปกลับส่งเสริมให้เกิดบาปและเศรษฐศาสตร์ในฐานะศาสตร์แห่งความยากจนจะทำให้โลกเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความขาดแคลนอย่าพูดถึงความยากจนอย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจว่าสาเหตุของมันคืออะไรคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมันเลย
สิ่งที่คุณกังวลคือการรักษา อย่าเสียเวลาไปกับงานการกุศลหรือขบวนการการกุศลใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่มีแนวโน้มที่จะสืบสานความทุกข์ทรมานที่ตั้งใจจะกำจัดออกไปข้าไม่ได้บอกว่าท่านควรจะใจแข็งหรือใจดำและปฏิเสธที่จะรับฟังเสียงร้องของความต้องการแต่ท่านไม่ต้องพยายามกำจัดความยากจนด้วยวิธีใดๆที่เป็นธรรมเนียมจงทิ้งความยากจนไว้เบื้องหลังและทิ้งทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมันไว้เบื้องหลังแล้วทำให้ดีขึ้นร่ำรวยนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดที่คุณจะช่วยผู้ยากจนได้และคุณไม่สามารถคิดภาพในใจที่จะทำให้คุณร่ำรวยได้หากคุณเติมภาพความยากจนในจิตใจอย่าอ่านหนังสือหรือหนังสือพิมพ์ที่เล่าเรื่องราวอันน่าเศร้าของความทุกข์ทรมานของผู้อยู่อาศัยในบงอาไรบัตความโหดร้ายของการใช้แรงงานเด็กและอื่นๆอย่าอ่านอะไรก็ตามที่ทำให้จิตใจของคุณเต็มไปด้วยภาพอันหดหู่และความทุกข์ทรมานคุณไม่ได้ช่วยผู้ยากจนแม้แต่น้อยโดยการรู้เรื่องเหล่านี้และความรู้ที่แพร่หลายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ไม่ได้มีแนวโน้มที่จะกำจัดความยากจนออกไปเลยสิ่งที่ช่วยกำจัดความยากจนไม่ได้อยู่ที่การจินตนาการถึงความยากจนแต่เป็นการจินตนาการถึงความมั่งคั่งในใจของคนจนคุณไม่ได้ละทิ้งผู้ยากจนให้ต้องทนทุกข์ทรมานเมื่อคุณปฏิเสธที่จะให้จิตใจของคุณเต็มไปด้วยภาพอันน่าทุกข์ทรมานนั้นความยากจนสามารถกำจัดออกไปได้ไม่ใช่โดยการเพิ่มจำนวนคนมีฐานะที่คิดถึงความยากจนแต่เป็นการเพิ่มจำนวนคนจนที่เสนอด้วยศรัทธาเพื่อร่ำรวยคนจนไม่ต้องการการกุศลพวกเขาต้องการแรงบันดาลใจการกุศลเพียงส่งขนมปังให้พวกเขาเพียงก้อนเดียวเพื่อที่พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความทุกข์ทรมานหรือให้ความบันเทิงเพื่อให้พวกเขาลืมเรื่องร้ายๆไปสักชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงแต่แรงบันดาลใจจะทำให้พวกเขาลุกขึ้นจากความยากจนหากคุณต้องการช่วยเหลือผู้ยากจนจงแสดงให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาสามารถร่ำรวยได้จงพิสูจน์โดยการสร้างความมั่งคั่งด้วยตัวคุณเองวิธีเดียวเท่านั้นที่จะกำจัดความยากจนออกจากโลกนี้ได้คือการทำให้มีจำนวนมากและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องปฏิบัติตามคำสอนของหนังสือเล่มนี้ผู้คนต้องให้ได้รับการสอนให้ร่ำรวยโดยการสร้างสรรค์ไม่ใช่การแข่งขันมนุษย์ทุกคนที่ร่ำรวยจากการแข่งขันจะทิ้งบันไดที่เขาปีนขึ้นไว้เบื้องหลังและทำให้คนอื่นตกต่ำลงแต่มนุษย์ทุกคนที่ร่ำรวยจากการสร้างสรรค์จะเปิดโอกาสให้คนอื่นนับพันเดินตามเขาและเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาทำเช่นนั้นคุณไม่ได้แสดงท่าทีแข็งกระด้างหรือไร้ความรู้สึกใดๆเมื่อคุณปฏิเสธที่จะสงสารความยากจนไม่เห็นความยากจนอ่านเรื่องความยากจนคิดหรือพูดถึงมันหรือฟังคนพูดถึงมันจงใช้พลังใจของคุณเพื่อละทิ้งความคิดเรื่องความยากจนและยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของสิ่งที่คุณต้องการด้วยศรัทธาและจุดมุ่งหมายบทที่ 10 การใช้พินัยกรรมต่อไปคุณจะไม่สามารถรักษาวิสัยทัศน์ที่แท้จริงและชัดเจนเกี่ยวกับความมั่งคั่งได้หากคุณมัวแต่ให้ความสนใจกับภาพตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นภาพภายนอกหรือภาพในจินตนาการก็ตามอย่าเล่าถึงปัญหาทางการเงินในอดีตของคุณหากคุณเคยมีปัญหาเหล่านั้นอย่าคิดถึงมันเลยอย่าเล่าถึงความยากจนของพ่อแม่หรือความยากลำบากในวัยเด็กของคุณการทำเช่นนั้นก็เท่ากับจัดตัวเองให้อยู่ในกลุ่มคนยากจนชั่วคราวและมันจะคอยฉุดรั้งความเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆที่เข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนปล่อยให้คนตายฝังคนตายของตนเถิดดังที่พระเยซูตรัสไว้ทิ้งความยากจนและทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความยากจนไว้เบื้องหลังคุณอย่างสิ้นเชิงคุณได้ยอมรับทฤษฎีบางประการของจักรวาล นั้นถูกต้องและคุณฝากความหวังแห่งความสุขทั้งหมดไว้กับความถูกต้องของมันแล้วคุณจะได้อะไรจากการใส่ใจกับทฤษฎีที่ขัดแย้งกันอย่าอ่านหนังสือศาสนาที่บอกคุณว่าโลกกำลังจะแตกสลายในเร็วๆนี้และอย่าอ่านงานเขียนของนักขุดคุยเรื่องไร้สาระและนักปรัชญาผู้มองโลกในแง่ร้ายที่บอกคุณว่าโลกจะตกไปอยู่ในมือของปีศาจโลกไม่ได้กำลังไปหาปีศาจแต่กำลังไปหาพระเจ้ามันเป็นการเกิดขึ้นอันแสนวิเศษจริงอยู่ที่สภาวะปัจจุบันนั้นอาจจะมีสิ่งต่างๆมากมายที่ไม่น่าพอใจแต่การศึกษาสิ่งเหล่านั้นจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อสิ่งเหล่านั้นกำลังเลือนหายไปอย่างแน่นอนและเมื่อการศึกษาสิ่งเหล่านั้นกลับมุ่งหมายเพียงตรวจสอบการเลือนหายไปและเก็บเอาไว้กับเรา
ทำไมต้องเสียเวลาและความสนใจกับสิ่งที่กำลังถูกพรากไปจากการเติบโตเชิงวิวัฒนาการในเมื่อคุณสามารถเร่งการพรากมันไปได้ก็ต่อเมื่อส่งเสริมการเติบโตเชิงวิวัฒนาการในส่วนของคุณเท่านั้นไม่ว่าสภาพการในบางประเทศบางพื้นที่หรือบางสถานที่จะดูเลวร้ายเพียงใดคุณก็เสียเวลาและทำลายโอกาสของตัวเองไปโดยเปล่าประโยชน์หากพิจารณาถึงเรื่องนั้นคุณควรสนใจว่าโลกจะร่ำรวยขึ้นหรือไม่ลองคิดถึงความร่ำรวยที่โลกกำลังก้าวเข้ามาแทนที่จะคิดถึงความยากจนที่มันเติบโตขึ้นมาและจงจำว่าวิธีเดียวที่คุณสามารถช่วยให้โลกร่ำรวยขึ้นได้ก็คือการสร้างความร่ำรวยด้วยตัวคุณเองฐานวิธีที่สร้างสรรค์ไม่ใช่วิธีที่แข่งขันกันจงมุ่งความสนใจไปที่ความร่ำรวยเท่านั้นไม่ใช่ความยากจนเมื่อใดก็ตามที่คุณคิดหรือพูดถึงคนยากจนจงคิดและพูดถึงพวกเขาในฐานะคนที่กำลังจะร่ำรวยในฐานะคนที่ควรได้รับการสรรเสริญมากกว่าถูกสงสารเมื่อนั้นพวกเขาและคนอื่นๆจะได้รับแรงบันดาลใจและเริ่มมองหาทางออกเพราะฉันบอกคุณว่าคุณต้องทุ่มเทเวลาความคิดและความคิดของคุณทั้งหมดเพื่อจะร่ำรวยไม่จำเป็นต้องเป็นคนต่ำต้อยหรือต่ำช้าการร่ำรวยอย่างแท้จริงคือเป้าหมายอันสูงส่งที่สุดที่คุณสามารถมีได้ในชีวิตเพราะมันรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างด้วยในโลกการแข่งขันการดิ้นรนเพื่อความร่ำรวยเป็นการแย่งชิงอำนาจเหนือผู้อื่นโดยปราศจากพระเจ้าแต่เมื่อเราเข้าสู่จิตใจที่สร้างสรรค์ทั้งหมดนี้ก็จะเปลี่ยนไปทุกสิ่งที่เป็นไปได้ในหนทางแห่งความยิ่งใหญ่และการเผยจิตวิญญาณของการรับใช้และการพยายามอันสูงส่งเกิดขึ้นได้ด้วยการร่ำรวยทุกสิ่งเป็นไปได้ด้วยการใช้สิ่งของหากคุณขาดสุขภาพร่างกายคุณจะพบว่าการที่จะบรรลุถึงสุขภาพร่างกายนั้นได้นั้นขึ้นอยู่กับการที่คุณร่ำรวยเสียก่อนเฉพาะผู้ที่พ้นจากความกังวลเรื่องการเงินและมีหนทางที่จะดำรงชีวิตอย่างไร้กังวลและปฏิบัติตามหลักสุขอนามัยเท่านั้นจึงจะมีและรักษาสุขภาพที่ดีได้ความยิ่งใหญ่ทางศีลธรรมและจิตวิญญาณเป็นไปได้เฉพาะกับผู้ที่อยู่เหนือการต่อสู้เพื่อดำรงอยู่อย่างแข่งขันและมีเพียงผู้ที่ร่ำรวยขึ้นในโลกแห่งความคิดสร้างสรรค์เท่านั้นที่หลุดพ้นจากอิทธิพลอันเสื่อมทรามของการแข่งขันหากหัวใจของคุณมุ่งมั่นสู่ความสุขในครอบครัวจงจำไว้ว่าความรักจะเบ่งบานได้ดีที่สุดเมื่อมีความประณีตความคิดระดับสูงและปราศจากอิทธิพลอันเสื่อมทรามและสิ่งเหล่านี้จะพบได้ก็ต่อเมื่อความร่ำรวยได้มาจากการฝึกความคิดสร้างสรรค์ปราศจากการทะเลาะวิวาทหรือการแข่งขันคุณไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าหมายอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือสูงส่งไปกว่าที่คุณจะกลายเป็นคนร่ำรวยอีกต่อไปแล้วฉันขอย้ำอีกครั้งว่าคุณต้องจดจ่อกับภาพความร่ำรวยในจิตใจของคุณโดยละทิ้งทุกสิ่งที่อาจทำให้ภาพนั้นมัวหมองหรือบดบังวิสัยทัศน์ของคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกสิ่งคุณต้องมองเห็นภายใต้เงื่อนไขที่ดูเหมือนผิดทั้งหมดชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่ก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อการแสดงออกที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นและความสุขที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นมันเป็นความจริงที่ไม่เช่นนั้นสิ่งที่เรียกว่าความยากจนก็คือความร่ำรวยเท่านั้นบางคนยังคงอยู่ในความยากจนเพราะพวกเขาไม่รู้ว่ามีทรัพย์สมบัติรอพวกเขาอยู่และวิธีที่ดีที่สุดในการสอนพวกเขาให้รู้จักหนทางสู่ความมั่งคั่งด้วยตัวเองและจากการปฏิบัติของพวกเขาคนอื่นยากจนเพราะถึงแม้ว่าจะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์อยู่บ้างแต่ก็กลับจมอยู่กับวังวนของทฤษฎีทางอภิปรัชญาและไสยศาสตร์จนไม่รู้ว่าจะเลือกทางใดพวกเขาลองระบบมากมายแต่กลับล้มเหลวทุกระบบสำหรับเหล่านี้สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำก็คือแสดงวิธีที่ถูกต้องด้วยตัวเองและการฝึกฝนการทำสิ่ง1 ออนมีค่ามากกว่าการสร้างทฤษฎี1 ปอนด์สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำให้กับทุกคนทั้งโลกได้ก็คือการทำให้ตัวคุณนั้นมีประโยชน์ที่สุดคุณสามารถรับใช้พระเจ้าและมนุษย์ได้ด้วยวิธีที่มีประสิทธิผลที่สุดเท่านั้นคือสร้างความร่ำรวยด้วยวิธีสร้างสรรค์ไม่ใช่วิธีการแข่งขันอีกเรื่องหนึ่งเรายืนยันว่าหนังสือเล่มนี้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับหลักการของศาสตร์แห่งความร่ำรวยและหากเป็นเช่นนั้นจริงคุณก็ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือเล่มอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไปฟังดูแล้วอาจจะคับแคบและเห็นแก่ตัวแต่ลองพิจารณาดูว่าไม่มีวิธีการคำนวณทางวิทยาศาสตร์ใดในคณิตศาสตร์ที่มากไปกว่าการบวกลบคูณและหารมันไม่มีวิธีอื่นใดเป็นไปได้ระยะทางที่สั้นที่สุดระหว่างจุด2 จุดมีเพียงเส้นทางเดียว
มีวิธีคิดทางวิทยาศาสตร์เพียงวิธีเดียว นั่นก็คือการคิดในแบบที่นำไปสู่เส้นทางที่ตรงและเรียบง่ายที่สุด ไม่มีใครได้กำหนดระบบที่สั้นกว่า หรือซับซ้อนน้อยกว่าระบบที่กำหนดไว้ในที่นี้ ระบบนี้ถูกกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วทั้งหมด เมื่อคุณเริ่มทำสิ่งนี้จงลัดทิ้งสิ่งอื่นใดออกไปให้หมด ทิ้งมันให้พ้นจากความคิดของคุณโดยทบทวน อ่านหนังสือเล่มนี้ทุกวัน เก็บไว้กับตัว จดจำมัน และอย่าคิดถึงระบบหรือทฤษฎีอื่นใด หากคุณทำเช่นนั้น คุณจะเริ่มเกิดความสงสัย ไม่แน่ใจ และลังเลในความคิด และเมื่อนั้นคุณก็จะเริ่มล้มเหลว หลังจากที่คุณร่ำรวยและเป็นคนร่ำรวยแล้ว คุณสามารถศึกษาระบบอื่นๆมากมายเท่าที่คุณต้องการ แต่จนกว่าคุณจะแน่ใจว่าคุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการแล้ว อย่าอ่านอะไรในบรรทัดนี้นอกจากหนังสือเล่มนี้ ยกเว้นแต่ผู้เขียนที่อ้างถึงในคำนำและอ่านเฉพาะความเห็นเชิงบวกในข่าวของโลกที่สอดคล้องกับภาพของคุณ นอกจากนี้ให้เลื่อนการสอบสวนของคุณออกไป เข้าสู่ศาสตร์ลึกลับ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเทววิทยา จิตวิญญาณ หรือการศึกษาที่เกี่ยวข้อง เป็นไปได้มากที่คนที่ตายแล้วยังมีชีวิตอยู่และอยู่ใกล้ๆแต่หากพวกเขายังมีชีวิตอยู่ก็ปล่อยพวกเขาไปเถอะอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นไม่ว่าจิตวิญญาณของคนที่ตายแล้วจะอยู่ที่ไหนพวกเขาก็มีงานของพวกเขาเองต้องทำและมีปัญหาของพวกเขาเองต้องแก้ไขและเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเราไม่สามารถช่วยพวกเขาได้และเป็นที่น่าสงสัยอย่างยิ่งว่าพวกเขาจะช่วยเราได้หรือไม่หรือว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปบุกรุกเวลาของพวกเขาหรือไม่หากพวกเขาทำได้ให้ปล่อยให้คนที่ตายแล้วและปรโลกอยู่ตามลำพังและแก้ปัญหาของคุณเองจงร่ำรวยหากคุณเริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับคุณจะเริ่มกระแสความคิดที่ขัดแย้งกันซึ่งจะนำพาความหวังของคุณไปสู่หายนะอย่างแน่นอนบัดนี้บทนี้และบทก่อนหน้าได้นำเราไปสู่ข้อความที่กล่าวถึงข้อเท็จจริงพื้นฐานดังต่อไปนี้ก็คือมีสิ่งที่มีความคิดที่ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกสร้างขึ้นมาจากและในสถานะปฐมภูมิของมันจะแทรกซึมทะลุทะลวงและเติมเต็มช่องว่างระหว่างจักรวาลความคิดในสสารนี้จะผลิตสิ่งที่จินตนาการไว้มนุษย์สามารถสร้างสิ่งของขึ้นมาในความคิดของเขาได้และโดยการปลูกฝังความคิดของเขาไว้ในสิ่งที่ไม่มีรูปร่างเขาก็สามารถทำให้เกิดสิ่งที่เขาคิดถึงได้เพื่อทำสิ่งนี้มนุษย์ต้องเปลี่ยนจากจิตใจที่ชอบแข่งขันไปสู่จิตใจที่สร้างสรรค์เขาต้องสร้างภาพทางจิตตะที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการและจดจำภาพนั้นไว้ในจิตใจด้วยจุดประสงค์ที่แน่นอนของการได้รับสิ่งที่เขาต้องการและมีศรัทธาที่มั่นคงว่าเขาจะได้รับสิ่งที่เขาต้องการและต้องปิดใจของเขาต่อทุกสิ่งที่อาจโน้มน้าววัตถุประสงค์ของเขาทำให้ภาพของเขามัวหมองหรือบดบังวิสัยทัศน์ของเขาและนอกจากนี้เราจะเห็นได้ว่าเขาจะต้องใช้ชีวิตและกระทำในบางทางบทที่ 11 การกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งความคิดคือพลังสร้างสรรค์หรือแรงผลักดันที่ทำให้พลังสร้างสรรค์ทำงานการคิดยังมีหลักการจะนำพาความมั่งคั่งมาสู่คุณแต่คุณต้องไม่พึ่งพาความคิดเพียงอย่างเดียวโดยไม่ใส่ใจกับการกระทำส่วนบุคคลนั่นคือหินผาที่นักคิดเชิงอภิปรัชญาหลายคนต้องเผชิญความหายนะนั่นคือความล้มเหลวในการเชื่อมโยงความคิดกับการกระทำส่วนบุคคลเรายังไปไม่ถึงจุดของการพัฒนาแม้ว่าอาจจะเป็นไปได้ก็ตามที่มนุษย์จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้โดยตรงจากสิ่งที่ไร้รูปร่างโดยไม่ต้องอาศัยกระบวนการทางธรรมชาติหรือผลงานของมือมนุษย์ไม่เพียงแต่ต้องคิดเท่านั้นแต่การกระทำส่วนบุคคลก็ต้องเสริมความคิดของเขาด้วยความคิดคุณสามารถทำให้ทองคำในหัวใจของภูเขาถูกผลักมาหาคุณได้แต่มันจะไม่ทำการขุดตัวเองกลั่นตัวเองเหรียญตัวเองให้เป็นเหมือนนกอินทรีสองหัวและกลิ้งไปตามถนนเพื่อหาทางเข้าไปในกระเป๋าของคุณภายใต้พลังผลักดันของพระวิญญาณสูงสุดกิจการของมนุษย์จะถูกจัดระเบียบจนต้องมีคนมาขุดหาทองคำให้คุณธุรกรรมทางธุรกิจของผู้อื่นจะถูกทิศทางให้ทองคำถูกส่งมาหาคุณและคุณต้องจัดการธุรกิจของคุณเองเพื่อที่คุณจะได้มันมาเมื่อมันถึงคุณความคิดของคุณทำให้ทุกสิ่งทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทำงานเพื่อนำพาสิ่งที่คุณต้องการมาให้คุณแต่กิจกรรมส่วนตัวของคุณต้องทำให้คุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการอย่างถูกต้องเมื่อมันถึงคุณไม่ควรรับมันเป็นของบริจาคหรือขโมยมันคุณต้องให้คุณค่าที่ใช้ประโยชน์ได้มากกว่าที่เขาให้คุณเป็นเงินสดการใช้ความคิดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยการสร้างภาพทางจิตที่ชัดเจน
และแยกไม่ได้ออกเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ การยึดมั่นในจุดประสงค์เพื่อได้สิ่งที่คุณต้องการ และการตระหนักด้วยศรัทธาอันขอบคุณว่า คุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการแล้ว อย่าพยายามฉายความคิดของคุณไปในทางลึกลับหรือเหนือธรรมชาติ ด้วยความคิดที่จะให้มันทำงานให้คุณ เพราะนั่นเป็นความพยายามที่สูญเปล่า และจะทำให้คุณขาดความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผล การกระทำของความคิดในการร่ำรวยได้อธิบายไว้อย่างละเอียดในบทก่อนหน้านี้แล้วศรัทธาและจุดมุ่งหมายของคุณจะสร้างวิสัยทัศน์ของคุณต่อสิ่งที่ไม่มีรูปร่างอย่างเป็นบวก ซึ่งมีความปรารถนาสำหรับชีวิตที่มากขึ้นเช่นเดียวกับคุณ และวิสัยทัศน์นี้ซึ่งได้รับจากคุณจะทำให้พลังสร้างสรรค์ทั้งหมดทำงาน อยู่ในและผ่านช่องทางการกระทำปกติของพวกมัน แต่จะมุ่งตรงไปยังคุณ ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะชี้นำหรือควบคุมดูแลประการสร้างสรรค์ คุณมีเพียงเท่านี้ สิ่งที่ต้องทำคือรักษาวิสัยทัศน์ของคุณ ยึดมั่นในจุดประสงค์ และรักษาศรัทธาและความกตัญญูของคุณ แต่คุณต้องกระทำในทางใดทางหนึ่ง เพื่อที่คุณจะได้เหมาะสมกับสิ่งที่เป็นของคุณเมื่อมันถึงคุณ เพื่อที่คุณจะบรรลุสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่ในภาพของคุณ และจัดวางสิ่งเหล่านั้นให้อยู่ในที่ที่เหมาะสมเมื่อมันถึงคุณ คุณเห็นความจริงข้อนี้ได้ทันที เมื่อสิ่งต่างๆมาถึงคุณ พวกมันจะอยู่ในมือของคนอื่น ซึ่งจะเรียกร้องสิ่งเทียบเท่ากับพวกมัน และคุณจะได้สิ่งที่เป็นของคุณ โดยการให้สิ่งที่เป็นของเขาแก่ผู้อื่น กระเป๋าเงินของคุณจะไม่เป็นกระเป๋าเงินของ Fortunatus ซึ่งจะเต็มไปด้วยเงินตลอดเวลาโดยที่คุณไม่ต้องออกแรงเลย นี่คือจุดสำคัญในศาสตร์แห่งการร่ำรวย ตรงจุดนี้เองที่ความคิดและการกระทำส่วนบุคคลต้องผสมรวมกัน มีหลายคนที่ริเริ่มพลังสร้างสรรค์แม้ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ความเข้มแข็งและความพยายามในการปรารถนาของตน แต่ยังคงยากจนเพราะไม่เตรียมสิ่งที่ตนปรารถนาให้ได้รับเมื่อสิ่งนั้นมาถึง สิ่งที่คุณต้องการจะมาถึงคุณโดยความคิด และคุณจะได้รับมันโดยการกระทำไม่ว่าการกระทำของคุณจะเป็นอย่างไร เห็นได้ชัดว่าคุณต้องลงมือทำเดี๋ยวนี้ คุณไม่สามารถทำในอดีตได้ และสิ่งสำคัญต่อความชัดเจนของวิสัยทัศน์ทางจิตใจของคุณ คือการที่คุณละทิ้งอดีตออกไปจากความคิด คุณไม่สามารถทำในอนาคตได้ เพราะอนาคตยังไม่มาถึง และคุณไม่สามารถบอกได้ว่า คุณอยากจะทำอะไรในสถานการณ์ฉุกเฉินใดๆในอนาคต จนกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นจะมาถึง เพราะตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ในธุรกิจหรือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม อย่าคิดว่าคุณต้องเลื่อนการกระทำออกไปจนกว่าจะได้ธุรกิจ หรือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และอย่าใช้เวลาอยู่กับปัจจุบันเพื่อคิดถึงแนวทางที่ดีที่สุดในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต จงมั่นใจในความสามารถของคุณที่จะรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินใดๆก็ได้เมื่อมันเกิดขึ้น ถ้าท่านกระทำในปัจจุบันโดยคำนึงถึงอนาคต การกระทำในปัจจุบันของท่านก็จะเป็นการแบ่งแยกจิตใจและจะไม่เกิดผล ทุ่มเทจิตใจทั้งหมดของคุณไปที่การกระทำในปัจจุบัน อย่าปล่อยให้แรงบันดาลใจสร้างสรรค์ของคุณไปผูกติดกับแก่นแท้ดั้งเดิม และนั่งรอผลลัพธ์ หากทำเช่นนั้น คุณจะไม่มีวันได้มันมา จงลงมือทำเดี๋ยวนี้ ไม่มีเวลาใดนอกจากตอนนี้ และจะไม่มีเวลาใดนอกจากตอนนี้ หากคุณต้องการเตรียมพร้อมสำหรับการรับสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ และการกระทำของคุณไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม จะต้องอยู่ในธุรกิจหรือการจ้างงานปัจจุบันของคุณ และต้องเกิดขึ้นกับบุคคลและสิ่งของในสภาพแวดล้อมปัจจุบันของคุณ คุณไม่สามารถทำในที่ที่คุณไม่ได้เป็น คุณไม่สามารถทำในที่ที่คุณเคยเป็น และคุณไม่สามารถทำในที่ที่คุณจะเป็นได้ คุณสามารถทำในที่ที่คุณอยู่เท่านั้น อย่ากังวลว่าเมื่อวานงานที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหรือไม่ดีอย่างไร จงทำหน้าที่ของวันนี้ให้ดี อย่าพยายามทำภารกิจพรุ่งนี้ตอนนี้ เพราะยังมีเวลาเหลือเฟือที่จะทำสิ่งนั้นเมื่อคุณลงมือทำ อย่าพยายามกระทำต่อบุคคลหรือสิ่งของที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณด้วยวิธีการลึกลับหรือลี้ลับ อย่ารอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมก่อนจึงค่อยดำเนินการ แต่ควรดำเนินการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเสียก่อน คุณสามารถกระทำตามสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ในปัจจุบันได้ เพื่อที่จะย้ายตัวเองไปสู่สภาพแวดล้อมที่ดีกว่า ยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของตนเองในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าด้วยความศรัทธาและจุดมุ่งหมาย แต่จงกระทำตามสภาพแวดล้อมในปัจจุบันของคุณด้วยทั้งหัวใจ ด้วยทั้งพละกำลังและด้วยทั้งความคิดของคุณ อย่าเสียเวลาไปกับการเพ้อฝันหรือสร้างปราสาท จงยึดมั่นกับวิสัยทัศน์เดียวของสิ่งที่คุณต้องการ และดำเนินการทันที อย่ามัวแต่แสวงหาสิ่งใหม่
สิ่งที่ต้องทำหรือการกระทำที่แปลกประหลาด ผิดปกติหรือน่าทึ่งบางอย่างที่ควรทำเพื่อเป็นก้าวแรกสู่ความร่ำรวย เป็นไปได้ว่าการกระทำของคุณอย่างน้อยในช่วงเวลาหนึ่งข้างหน้านี้ จะเป็นสิ่งที่คุณเคยทำมาบ้างแล้ว แต่คุณต้องเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ด้วยวิธีการที่แน่นอน ซึ่งจะทำให้คุณร่ำรวยอย่างแน่นอน หากคุณกำลังดำเนินธุรกิจบางอย่างอยู่ และรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับคุณ อย่ารอจนกว่าคุณจะเข้าสู่ธุรกิจที่ถูกต้องก่อนจึงค่อยเริ่มดำเนินการ อย่าท้อแท้หรือนั่งเสียใจเพราะตัวเองอยู่ผิดที่ผิดทาง ไม่มีใครที่ผิดทางแต่หาที่เหมาะไม่ได้ และไม่มีใครที่เข้าไปพัวพันกับธุรกิจที่ผิด แต่หาธุรกิจที่ถูกต้องไม่ได้ จงยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของตนเองในธุรกิจที่ถูกต้อง มีจุดมุ่งหมายที่จะลงมือทำและเชื่อมั่นว่าคุณจะลงมือทำและกำลังลงมือทำอยู่ แต่จงลงมือทำในธุรกิจปัจจุบันของคุณ ใช้ธุรกิจในปัจจุบันเป็นหนทางไปสู่ธุรกิจที่ดีขึ้น และใช้สภาพแวดล้อมในปัจจุบันของคุณเป็นหนทางไปสู่ธุรกิจที่ดีขึ้น วิสัยทัศน์ของคุณเกี่ยวกับธุรกิจที่ถูกต้อง หากยึดมั่นด้วยความศรัทธาและเป้าหมาย จะทำให้พระผู้เป็นเจ้าทรงนำพาธุรกิจที่ถูกต้องมาให้กับคุณ และการกระทำของคุณ หากกระทำด้วยวิธีการที่แน่นอน จะทำให้คุณก้าวไปสู่ธุรกิจนั้น หากคุณเป็นลูกจ้างหรือลูกจ้างประจำและรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนงานเพื่อที่จะได้สิ่งที่ต้องการ อย่าคิดออกไปนอกกรอบและพึ่งพาความคิดนั้นเพื่อหางานใหม่ เพราะมันอาจจะล้มเหลวได้ จงยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของตนเองในงานที่คุณต้องการ ในขณะที่คุณกระทำด้วยความศรัทธาและเป้าหมายในงานที่คุณทำและคุณจะได้งานที่คุณต้องการอย่างแน่นอน วิสัยทัศน์และความศรัทธาของคุณจะกระตุ้นพลังสร้างสรรค์เพื่อนำพาสิ่งนั้นมาให้คุณ และการกระทำของคุณจะทำให้พลังในสภาพแวดล้อมของคุณพาคุณไปสู่จุดหมายที่คุณต้องการ ในการปิดท้ายบทนี้ เราจะเพิ่มข้อความอีกข้อหนึ่งในหลักสูตรของเรา มีสิ่งที่มีความคิดซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างขึ้น และในสถานะดั้งเดิมของมันจะแทรกซึม ทะลุทะลวง และเติมเต็มช่องว่างระหว่างจักรวาล ความคิดในสารนี้จะผลิตสิ่งที่จินตนาการขึ้นมา มนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่จินตนาการขึ้นมาได้ในตัวเอง และด้วยการประทับความคิดของเขาลงไปในสิ่งที่ไม่มีรูปร่าง เขาก็สามารถทำให้เกิดสิ่งที่เขาคิดถึงขึ้นมาได้ เพื่อที่จะทำเช่นนี้ มนุษย์ต้องเปลี่ยนจากจิตใจที่ชอบแข็งขัน ไปเป็นจิตใจที่สร้างสรรค์ เขาต้องสร้างภาพทางจิตที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการ และจดจำภาพนั้นไว้ในความคิดด้วยจุดมุ่งหมายที่แน่นอนว่าจะต้องได้สิ่งที่เขาต้องการ ที่มีความคิดด้วยศรัทธาที่มั่นคงว่าเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการ ปิดใจออกจากทุกสิ่งที่อาจทำให้จุดมุ่งหมายของเขาสั่นคลอนวิสัยทัศน์ของเขามัวหมองหรือดับสูญศรัทธาของเขา เพื่อที่จะได้สิ่งที่เขาต้องการ เมื่อถึงเวลามนุษย์จะต้องดำเนินการทันทีต่อบุคคลและสิ่งของในสภาพแวดล้อมปัจจุบันของเขา บทที่ 12 การดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ คุณต้องใช้ความคิดของคุณดังที่ได้แนะนำไว้ในบทก่อนหน้า และเริ่มทำสิ่งที่คุณทำได้ในที่ที่คุณอยู่ และคุณต้องทำทุกสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในที่ที่คุณอยู่ คุณสามารถก้าวหน้าได้ด้วยการยิ่งใหญ่กว่าสถานะปัจจุบันของตนเท่านั้น และไม่มีผู้ใดจะยิ่งใหญ่กว่าสถานะปัจจุบันของตนได้ เว้นแต่จะละทิ้งงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับสถานะนั้นไป โลกจะก้าวหน้าได้ก็ด้วยคนที่มีจำนวนมากกว่าคนในปัจจุบันเท่านั้น หากยังไม่มีใครสามารถเติมเต็มตำแหน่งปัจจุบันของตนได้อย่างสมบูรณ์ คุณจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งย่อมมีการถอยหลัง ผู้ที่ไม่อาจเติมเต็มตำแหน่งปัจจุบันของตนได้อย่างสมบูรณ์นั้น เปรียบเสมือนภาระหนักอึ้งของสังคม รัฐบาล การค้าและอุตสาหกรรม พวกเขาต้องถูกผู้อื่นฉุดรั้งไว้ ค่าใช้จ่ายมหาศาล การก้าวหน้าของโลกถูกจำกัดด้วยผู้ที่ไม่ได้เติมเต็มตำแหน่งที่ตนยึดครอง พวกเขาอยู่ในยุคสมัยก่อนและระดับชีวิตที่ต่ำกว่า และมีแนวโน้มจะเสื่อมถอย สังคมใดจะก้าวหน้าไม่ได้ หากมนุษย์ทุกคนด้อยกว่าตำแหน่งของตน วิวัฒนาการทางสังคมถูกชี้นำโดยกฎแห่งวิวัฒนาการทางกายภาพและทางจิตใจ ในโลกของสัตว์ วิวัฒนาการเกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตที่มากเกินไป เมื่อสิ่งมีชีวิตมีชีวิตมากเกินกว่าที่อาจแสดงออกได้ในหน้าที่ของระนาบของมันเอง มันจะพัฒนาอวัยวะในระนาบที่สูงขึ้น และสายพันธุ์ใหม่ก็ถือกำเนิดขึ้น คงไม่มีสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้น หากไม่มีสิ่งมีชีวิตที่มากกว่าจำนวนที่พวกมันอาศัย กฎเกณฑ์ของคุณก็เหมือนกันทุกประการ การที่คุณจะร่ำรวยขึ้นอยู่กับการนำหลักการนี้ไปปรับใช้ในกิจการของคุณเอง ทุกวันคือวันที่ประสบความสำเร็จหรือวันที่ล้มเหลว และวันที่ประสบความสำเร็จนี่แหละที่จะทำให้คุณได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการ หากทุกๆวันล้มเหลว คุณจะไม่มีวันร่ำรวยได้
แต่หากทุกวันประสบความสำเร็จ คุณจะไม่สามารถล้มเหลวที่จะร่ำรวยได้ หากมีสิ่งใดที่สามารถทำได้ในวันนี้ และคุณไม่ทำคุณก็ล้มเหลวในเรื่องนั้นแล้ว และผลที่ตามมาอาจเลวร้ายยิ่งกว่าที่คุณจินตนาการได้ คุณไม่สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ของการกระทำที่เล็กน้อยที่สุดได้ คุณไม่รู้ถึงการทำงานของพลังทั้งหมดที่ถูกกำหนดให้เคลื่อนไหวเพื่อคุณ การกระทำเล็กๆน้อยๆของคุณอาจขึ้นอยู่กับการกระทำบางอย่างที่เรียบง่ายของคุณ ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่เปิดประตูแห่งโอกาสต่อความเป็นไปได้อันยิ่งใหญ่ได้ คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าสติปัญญาสูงสุดกำลังสร้างสิ่งใดให้กับคุณในโลกแห่งสรรพสิ่งและเรื่องราวของมนุษย์บ้าง การละเลยหรือความล้มเหลวในการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆของคุณอาจทำให้การได้รับสิ่งที่คุณต้องการนั้นล่าช้าออกไปทำทุกๆวันเท่าที่การสามารถทำได้ในวันนั้น อย่างไรก็ตามมีข้อจำกัดหรือคุณสมบัติข้างต้นที่คุณจะต้องคำนึงถึง คุณไม่ควรทำงานหนักเกินไปหรือเร่งรีบในการทำธุรกิจของคุณอย่างไม่ลดละเพื่อพยายามทำสิ่งต่างๆให้ได้มากที่สุดในเวลาที่สั้นที่สุด คุณไม่ควรทำภารกิจของวันพรุ่งนี้ในวันนี้หรือทำงานของสัปดาห์ให้สำเร็จภายใน1 วัน สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่จำนวนสิ่งที่คุณทำแต่เป็นประสิทธิภาพของการดำเนินการแต่ละครั้งต่างหาก การกระทำทุกอย่างย่อมประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในตัวมันเอง การกระทำทุกอย่างย่อมมีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพในตัวมันเอง การกระทำที่ไม่มีประสิทธิภาพทุกอย่างคือความล้มเหลว และหากคุณใช้ชีวิตไปกับการกระทำที่ไม่มีประสิทธิภาพทุกอย่าง ชีวิตทั้งหมดของคุณก็จะล้มเหลวด้วย ยิ่งคุณทำสิ่งต่างๆมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งแย่ลงเท่านั้น หากการกระทำทั้งหมดของคุณไม่มีประสิทธิภาพ ในทางกลับกันการกระทำที่มีประสิทธิภาพทุกอย่างย่อมประสบความสำเร็จในตัวมันเอง และหากการกระทำทุกอย่างหากชีวิตของคุณมีประสิทธิภาพชีวิตทั้งหมดของคุณจะต้องประสบความสำเร็จสาเหตุของความล้มเหลวคือการทำสิ่งต่างๆมากเกินไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพและไม่ทำสิ่งต่างๆเพียงพออย่างมีประสิทธิภาพคุณจะเห็นได้ว่าเป็นข้อเสนอชัดเจนในตัวเองว่าหากคุณไม่ทำสิ่งที่ไม่มีประสิทธิภาพใดๆและหากคุณทำสิ่งที่มีประสิทธิภาพเพียงพอคุณจะกลายเป็นคนร่ำรวยหากตอนนี้คุณสามารถทำให้แต่ละการกระทำมีประสิทธิภาพได้คุณจะเห็นอีกครั้งว่าการได้รับการก้าวหน้าถูกจำกัดไว้ด้วยวิทยาศาสตร์ที่แน่นอนเหมือนกับคณิตศาสตร์ประเด็นจึงขึ้นอยู่กับคำถามว่าคุณสามารถทำให้แต่ละการกระทำประสบความสำเร็จได้หรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าคุณทำได้คุณสามารถทำให้แต่ละการกระทำประสบความสำเร็จได้เพราะพลังทั้งหมดทำงานร่วมกับคุณและพลังทั้งหมดไม่สามารถล้มเหลวได้อำนาจมีไว้เพื่อคุณและเพื่อให้แต่ละการกระทำมีประสิทธิภาพคุณเพียงแค่ต้องใส่อำนาจเข้าไปในนั้นการกระทำทุกอย่างย่อมมีทั้งเข้มแข็งและอ่อนแอและเมื่อทุกอย่างเข้มแข็งคุณก็กำลังกระทำในทางที่จะทำให้คุณร่ำรวยการกระทำทุกอย่างสามารถทำให้เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพได้ด้วยการยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของคุณขณะที่คุณทำมันและใส่พลังของศรัทธาและเป้าหมายของทั้งหมดของคุณลงไปที่ประมาณจุดนี้เองที่ผู้คนจะแยกพลังจิตใจออกจากการกระทำส่วนบุคคลล้มเหลวพวกเขาใช้พลังจิตใจในที่หนึ่งและเวลาหนึ่งและลงมือทำในที่หนึ่งและเวลาอื่นดังนั้นการกระทำของพวกเขาจึงไม่ประสบความสำเร็จในตัวมันเองการกระทำมากเกินไปจึงไม่มีประสิทธิภาพแต่หากพลังทั้งหมดถูกใส่เข้าไปในทุกการกระทำไม่ว่าจะธรรมดาเพียงใดทุกการกระทำจะประสบความสำเร็จในตัวมันเองและตามธรรมชาติของสิ่งทุกการกระทำย่อมเปิดทางไปสู่ความสำเร็จอื่นความก้าวหน้าของคุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการและความก้าวหน้าของสิ่งที่คุณต้องการจะมาถึงตัวคุณจะรวดเร็วยิ่งขึ้นจำไว้ว่าการกระทำที่ประสบความสำเร็จนั้นเป็นผลสะสมของผลลัพธ์เนื่องจากความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่มากขึ้นนั้นมีอยู่ในทุกสิ่งเมื่อมนุษย์เริ่มก้าวไปสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ขึ้นสิ่งต่างๆมากมายก็เข้ามายึดเหนี่ยวเขาไว้และอิทธิพลของความปรารถนาก็จะทวีคูณขึ้นทำทุกสิ่งที่คุณทำได้ในวันนั้นให้ดีที่สุดและทำแต่ละอย่างอย่างมีประสิทธิภาพการกล่าวว่าคุณต้องมีวิสัยทัศน์ขณะทำแต่ละการกระทำไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือธรรมดาสามัญ นั้นไม่ได้หมายความว่าคุณจำเป็นต้องมองเห็นวิสัยทัศน์อย่างชัดเจนในทุกรายละเอียดที่เล็กที่สุดควรใช้เวลาว่างของคุณไปกับการใช้จินตนาการในรายละเอียดของวิสัยทัศน์และไตร่ตรองรายละเอียดเหล่านั้นจนกระทั่งมันฝังแน่นอยู่ในความทรงจำหากคุณต้องการผลลัพธ์ที่รวดเร็วควรใช้เวลาว่างเกือบทั้งหมดของคุณในการฝึกฝนนี้ด้วยการทำสมาธิอย่างต่อเนื่องคุณจะทำให้คุณเห็นภาพสิ่งที่คุณต้องการแม้แต่รายละเอียดปลีกย่อยฝังแน่นอยู่ในจิตใจและถ่ายทอดไปยังจิตแห่งสสารไร้รูปอย่างสมบูรณ์จนในเวลาทำงานคุณเพียงแค่นึกถึงภาพนั้นในใจเพื่อกระตุ้นศรัทธาและจุดมุ่งหมาย
และผลักดันให้คุณทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่ใคร่ครวญภาพของคุณในเวลาว่างจนกระทั่งจิตสำนึกของคุณเต็มเปี่ยมจนสามารถเข้าใจได้ทันทีคุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับคำปรัชญาอันสดใสของมันจนเพียงแค่คิดถึงมันก็จะเรียกพลังอันทรงพลังที่สุดจากภายในตัวคุณออกมาได้ให้เราทบทวนหลักสูตรของเราอีกครั้งและโดยเปลี่ยนคำกล่าวปิดท้ายเพียงเล็กน้อยก็จะมาถึงจุดที่เรามาถึงตอนนี้มีสิ่งที่มีความคิดซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาและในสถานะดั้งเดิมของมันจะแทรกซึมทะลุทะลวงและเติมเต็มช่องว่างระหว่างจักรวาลความคิดในสสารนี้จะผลิตสิ่งที่ถูกจินตนาการขึ้นมามนุษย์สามารถสร้างสิ่งต่างๆขึ้นในความคิดของเขาได้และโดยการปลูกฝังความคิดของเขาลงบนสิ่งที่ไม่มีรูปร่างเขาก็สามารถทำให้เกิดสิ่งที่เขาคิดถึงได้เพื่อที่จะทำเช่นนี้มนุษย์ต้องเปลี่ยนจากจิตใจที่ชอบแข่งขันไปเป็นจิตใจที่สร้างสรรค์เขาต้องสร้างภาพทางจิตที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการและทำด้วยความศรัทธาและจุดมุ่งหมายในทุกสิ่งที่สามารถทำได้ในแต่ละวันโดยทำแต่ละอย่างมีประสิทธิภาพบทที่ 13 การเข้าสู่ธุรกิจที่ถูกต้องความสำเร็จในธุรกิจใดๆก็ตามขึ้นอยู่กับปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณอยู่ในสถานะที่พัฒนาแล้วและมีทักษะที่จำเป็นในธุรกิจนั้นๆหากปราศจากความสามารถทางดนตรีที่ดีก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จในฐานะครูสอนดนตรีได้หากปราศจากความสามารถทางกลไกที่พัฒนาอย่างดีก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในสายงานช่างใดๆหากปราศจากไหวพริบและความสามารถทางการค้าก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จในธุรกิจการค้าได้แต่การมีศักยภาพที่จำเป็นในอาชีพเฉพาะของตนอย่างเต็มศักยภาพนั้นมิได้หมายความว่าคุณจะร่ำรวยมีนักดนตรีที่มีความสามารถโดดเด่นแต่ยังคงยากจนมีช่างตีเหล็กช่างไม้และอื่นๆที่มีทักษะทางกลไกที่ยอดเยี่ยมมีความสามารถแต่ไม่ร่ำรวยและมีพ่อค้าที่มีความสามารถในการค้าขายกับคนล้มเหลวความสามารถที่แตกต่างกันล้วนเป็นเครื่องมือการมีเครื่องมือที่ดีเป็นสิ่งสำคัญแต่การใช้เครื่องมืออย่างถูกวิธีก็สำคัญเช่นกันคนหนึ่งอาจนำเลื่อยคมๆฉากกบสายไม้ดีๆมาสร้างเฟอร์นิเจอร์สวยงามขึ้นมาได้อีกคนหนึ่งอาจนำเครื่องมือแบบเดียวกันมาประกอบกันเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเดียวกันแต่ผลงานของเขากลับล้มเหลวเขาไม่รู้จักวิธีการใช้เครื่องมือที่ดีให้ได้ผลสำเร็จคณะต่างๆของจิตใจของคุณคือเครื่องมือที่คุณต้องใช้ในการทำงานที่จะทำให้คุณร่ำรวยและคุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นหากคุณทำธุรกิจที่คุณมีเครื่องมือทางจิตใจพร้อมอยู่แล้วโดยทั่วไปแล้วคุณจะทำได้ดีที่สุดในธุรกิจที่ใช้ความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งเป็นความสามารถที่คุณเหมาะสมที่สุดโดยธรรมชาติแต่คำกล่าวนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่ไม่มีใครควรมองว่าอาชีพของตนถูกกำหนดไว้อย่างถาวรโดยแนวโน้มที่ตนเกิดมาคุณสามารถร่ำรวยได้จากธุรกิจใดก็ได้เพราะถ้าคุณไม่มีพรสวรรค์ที่เหมาะสมคุณก็สามารถพัฒนาพรสวรรค์นั้นได้นั่นหมายความว่าคุณจะต้องสร้างเครื่องมือต่างๆขึ้นมาเรื่อยๆแทนที่จะจำกัดตัวเองไว้กับสิ่งที่คุณได้มาแต่กำเนิดการประสบความสำเร็จในอาชีพที่คุณมีพรสวรรค์อยู่แล้วเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าแต่คุณก็สามารถประสบความสำเร็จในอาชีพใดๆก็ได้เพราะคุณสามารถพัฒนาพรสวรรค์พื้นฐานใดๆได้และไม่มีพรสวรรค์ใดเลยที่คุณจะไม่มีแม้แต่พื้นฐานคุณจะร่ำรวยได้ง่ายที่สุดจากความพยายามหากคุณทำในสิ่งที่คุณเหมาะสมที่สุดแต่คุณจะร่ำรวยได้อย่างน่าพึงพอใจที่สุดหากคุณทำในสิ่งที่คุณต้องการทำในสิ่งที่คุณต้องการทำคือชีวิตและไม่มีความพึงพอใจแท้จริงในการมีชีวิตอยู่หากเราถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่เราไม่ชอบทำตลอดเวลาและไม่สามารถทำในสิ่งที่เราต้องการทำได้และแน่นอนว่าคุณสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการทำได้ความปรารถนาจะทำสิ่งนั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณมีพลังอยู่ในตัวที่สามารถทำสิ่งนั้นได้ความปรารถนาจะเล่นดนตรีคือพลังที่สามารถเล่นดนตรีเพื่อแสวงหาการแสดงออกและการพัฒนา
ความปรารถนาจะประดิษฐ์เครื่องจักรกลคือพรสวรรค์ทางกลไกเพื่อแสวงหาการแสดงออกและการพัฒนา หากไม่มีพลังในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะพัฒนาแล้วหรือยังไม่พัฒนาก็จะไม่มีความปรารถนาจะทำสิ่งนั้นและหากมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าจะทำสิ่งใดก็เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าพลังที่จะทำสิ่งนั้นมีความแข็งแกร่งและจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาและนำไปใช้ในทางที่ถูกต้องเมื่อทุกสิ่งเท่าเทียมกันการเลือกธุรกิจที่คุณมีบุคลากรที่มีทักษะที่ดีที่สุดเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแต่ถ้าคุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าจะประกอบอาชีพใดอาชีพหนึ่งโดยเฉพาะคุณควรเลือกงานนั้นเป็นเป้าหมายสูงสุดที่คุณมุ่งหวังคุณสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการทำได้และเป็นสิทธิพิเศษของคุณที่จะทำธุรกิจหรืออาชีพที่จะสะดวกและน่าพึงพอใจที่สุดคุณไม่จำเป็นต้องทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบทำและไม่ควรทำเว้นแต่เป็นวิธีนำคุณไปสู่การทำในสิ่งที่คุณต้องการทำหากมีข้อผิดพลาดในอดีตที่ส่งผลให้คุณอยู่ในธุรกิจหรือสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าพึงพอใจคุณอาจจะต้องใช้เวลาสักพักเพื่อทำสิ่งที่คุณไม่ชอบทำแต่คุณสามารถทำให้การทำสิ่งนั้นเป็นเรื่องน่ายินดีได้โดยการรู้ว่าคุณกำลังทำให้คุณสามารถทำสิ่งที่คุณต้องการทำหากคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในสายอาชีพที่เหมาะสมอย่าเพิ่งรีบร้อนในการพยายามเข้าสู่สายอาชีพอื่นโดยทั่วไปแล้ววิธีที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนแปลงธุรกิจหรือสภาพแวดล้อมคือการเติบโตอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันและรุนแรงหากมีโอกาสและหลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วคุณรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ถูกต้องแต่อย่าดำเนินการอย่างกระทันหันหรือรุนแรงเมื่อคุณไม่แน่ใจว่าจะฉลาดพอที่จะทำเช่นนั้นหรือเปล่าไม่มีการเร่งรีบในโลกของความคิดสร้างสรรค์และไม่มีการขาดแคลนโอกาสเมื่อคุณหลุดพ้นจากอารมณ์การแข่งขันคุณจะเข้าใจว่าคุณไม่จำเป็นต้องรีบทำอะไรไม่มีใครจะมาแย่งชิงสิ่งที่คุณอยากทำไปจากคุณได้เพราะมีมากพอสำหรับทุกคนหากที่หนึ่งถูกจองไว้ที่อื่นที่ดีกว่านั้นก็จะเปิดให้คุณในอีกไม่ช้ามีเวลาเหลือเฟือเมื่อคุณมีความสงสัยจงรอคอยจงหวนกลับไปพิจารณาวิสัยทัศน์ของคุณและเพิ่มพูนความเชื่อและจุดประสงค์และไม่ว่าวิธีใดก็ตามในยามที่มีความสงสัยและลังเลจงปลูกฝังความกตัญญูใช้เวลาสัก 1-2 วันในการพิจารณาถึงวิสัยทัศน์ของสิ่งที่คุณต้องการและในการแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจที่คุณได้รับสิ่งนี้จะทำให้จิตใจของคุณมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับสิ่งสูงสุดจนคุณจะไม่เกิดข้อผิดพลาดเมื่อคุณกระทำสิ่งใดมีจิตใจที่รู้ทุกสิ่งที่มีอยู่ให้รู้และคุณสามารถเข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับจิตใจนี้ได้โดยใช้ความเชื่อและจุดประสงค์เพื่อก้าวหน้าในชีวิตหากคุณมีความรู้สึกกตัญญูอย่างลึกซึ้งข้อผิดพลาดเกิดจากการกระทำอย่างเร่งรีบหรือกระทำด้วยความกลัวหรือความสงสัยหรือลืมเจตนาที่ถูกต้องซึ่งคือชีวิตที่ดีกว่าสำหรับทุกคนและน้อยกว่าหรือไม่มีเลยเมื่อคุณดำเนินไปในทางที่แน่นอนโอกาสต่างๆจะเข้ามาหาคุณมากขึ้นเรื่อยๆและคุณจะต้องมั่นคงในความเชื่อและจุดประสงค์ของคุณและติดต่อกับจิตใจทั้งหมดด้วยความกตัญญูที่เคารพจงทำทุกสิ่งที่คุณทำได้อย่างสมบูรณ์แบบทุกวันแต่จงทำอย่างไม่เร่งรีบกังวลหรือหวาดกลัวจงทำให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณทำได้แต่อย่าเร่งรีบจงจำไว้ว่าเมื่อคุณเริ่มต้นเร่งรีบคุณก็จะหยุดเป็นผู้สร้างสรรค์และกลายเป็นผู้แข่งขันและคุณก็จะกลับไปสู่โลกเก่าอีกครั้งเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังเร่งรีบจงหยุดเสียจดจ่ออยู่กับภาพในใจของสิ่งที่คุณต้องการและเริ่มต้นขอบคุณที่คุณได้รับสิ่งนั้นการฝึกปฏิบัติความกตัญญูจะไม่เคยล้มเหลวในการเสริมสร้างความเชื่อและฟื้นฟูจุดประสงค์ของคุณบทที่ 14 ความประทับใจแห่งการเพิ่มขึ้นไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนอาชีพหรือไม่การกระทำของคุณในปัจจุบันจะต้องเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่คุณสามารถเข้าสู่ธุรกิจที่คุณต้องการได้โดยการใช้ธุรกิจที่คุณสร้างไว้แล้วให้เกิดประโยชน์โดยทำการทำงานประจำวันของคุณในรูปแบบที่แน่นอนและในขอบเขตที่ธุรกิจของคุณประกอบด้วยการติดต่อกับบุคคลอื่น
ไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางจดหมาย ความคิดหลักของความพยายามทั้งหมดของคุณต้องเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกถึงการเพิ่มขึ้นในใจของพวกเขา การเพิ่มพูนคือสิ่งที่ผู้ชายและผู้หญิงทุกคนแสวงหา มันคือแรงกระตุ้นของสติปัญญาไร้รูปแบบภายในตัวพวกเขาที่แสวงหาการแสดงออกที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ความปรารถนาที่จะเพิ่มพูนขึ้นนั้นมีอยู่ในธรรมชาติทั้งหมด เป็นแรงผลักดันพื้นฐานของจักรวาล กิจกรรมทุกอย่างของมนุษย์ล้วนตั้งอยู่บนความปรารถนาที่จะเพิ่มพูนขึ้น มนุษย์แสวงหาอาหารมากขึ้น เสื้อผ้ามากขึ้น ที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น ความหรูหรามากขึ้น ความงามมากขึ้น ความรู้มากขึ้น ความสุขมากขึ้น เพื่อเพิ่มพูนบางสิ่งบางอย่าง ชีวิตมากขึ้น สิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนต้องดำรงชีวิตต่อไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อการเติบโตของชีวิตสิ้นสุดลง การสลายตัวและความตายก็เข้ามาแทนที่ทันที มนุษย์รู้สิ่งนี้โดยสัญชาตญาณและด้วยเหตุนี้ เขาจึงแสวงหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอกฎแห่งการเพิ่มพูนอย่างไม่สิ้นสุดนี้ พระเยซูทรงบัญญัติไว้ในอุปมาเรื่องตะลัน เฉพาะผู้ที่ได้ประโยชน์มากกว่าเท่านั้นที่จะรักษาตะลันไว้ ส่วนผู้ที่ไม่มี แม้แต่สิ่งที่เขามีก็จะถูกพรากไปจากเขา ความปรารถนาปกติที่จะร่ำรวยขึ้นนั้นไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งที่น่าตำหนิ แต่เพียงแต่ความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น มันคือความปรารถนา และเพราะเป็นสัญชาตญาณที่ลึกที่สุดเนื่องจากธรรมชาติของพวกเขา มนุษย์ทุกคนต่างก็หลงไหลในตัวผู้ที่สามารถมอบปัจจัยในการดำรงชีวิตให้แก่พวกเขาได้มากขึ้น หากคุณปฏิบัติตามแนวทางบางอย่างดังที่อธิบายไว้ในหน้าก่อนหน้า คุณจะได้รับการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของคุณเอง และคุณกำลังมอบมันให้กับทุกคนที่คุณติดต่อด้วย คุณคือศูนย์กลางของความคิดสร้างสรรค์ที่จะมอบการเพิ่มขึ้นให้กับทุกคน จงมั่นใจในเรื่องนี้ และแสดงความมั่นใจต่อทุกคน ทั้งชายและหญิง และเด็กทุกคนที่คุณติดต่อด้วย ไม่ว่าธุรกรรมนั้นจะเล็กเพียงใด แม้แต่เป็นเพียงการขายขนมให้เด็กเล็กก็ตาม จงใส่ใจในการเพิ่มมูลค่า และต้องมั่นใจว่าลูกค้าจะประทับใจในกับความคิดนั้น จงถ่ายทอดความรู้สึกถึงการก้าวหน้าในทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อให้ทุกคนรับรู้ว่าคุณเป็นคนก้าวหน้า และคุณพัฒนาทุกคนที่คุณติดต่อด้วย แม้แต่ผู้คนที่คุณพบเจอเป็นวิธีการสังคม โดยไม่คิดถึงเรื่องธุรกิจ และไม่พยายามขายอะไรทั้งสิ้น ให้ความคิดที่จะเพิ่มขึ้นมากขึ้น คุณสามารถถ่ายทอดความประทับใจนี้ได้โดยการมีศรัทธาอันแน่วแน่ว่าตัวคุณเองกำลังอยู่ในหนทางแห่งการเพิ่มขึ้น และด้วยการปล่อยให้ศรัทธานี้เป็นแรงบันดาลใจ เติมเต็มและซึมเศร้าเข้าไปในทุกการกระทำจงทำทุกอย่างด้วยความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่า คุณเป็นบุคคลที่ก้าวหน้า และคุณกำลังมอบความก้าวหน้าให้กับทุกคน รู้สึกถึงตัวเองว่ากำลังร่ำรวย และเมื่อทำเช่นนั้น คุณก็กำลังทำให้คนอื่นร่ำรวยและมอบผลประโยชน์ให้กับทุกคน อย่าโอ้อวดหรือคุยโวเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณ หรือพูดถึงมันโดยไม่จำเป็นศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่การโอ้อวด ไม่ว่าคุณจะพบคนโอ้อวดที่ไหน คุณจะพบคนที่แอบสงสัยและหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่รู้สึกถึงศรัทธาและปล่อยมันดำเนินไปในทุกการธุรกรรม ให้ทุกการกระทำน้ำเสียงและแววตาแสดงถึงความมั่นใจอย่างเงียบๆว่าคุณกำลังร่ำรวย รู้ว่าตัวคุณร่ำรวยแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดเพื่อสื่อความรู้สึกนี้ให้กับคนอื่นรับรู้ พวกเขาจะรู้สึกถึงความร่ำรวยเมื่ออยู่ภายใต้การดูแลของคุณ และจะรู้สึกดึงดูดต่อคุณอีกครั้ง คุณต้องสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่น เพื่อที่พวกเขาจะได้รู้สึกว่าการคบหาสมาคมกับคุณจะทำให้พวกเขาได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้น จงให้ความสำคัญของคุณค่าการใช้งานมากกว่ามูลค่าเงินที่คุณได้รับจากเขา จงภูมิใจในสิ่งนี้อย่างจริงใจ และให้ทุกคนรู้ แล้วคุณจะมีลูกค้ามากมาย ผู้คนจะไปในที่ที่พวกเขาได้รับการเติบโต และพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงปรารถนาการเติบโตในทุกคน และทรงรู้ทุกสิ่งจะเสด็จมาหาคุณ ชายและหญิงที่ไม่เคยได้ยินชื่อของคุณมาก่อน ธุรกิจของคุณจะเติบโตอย่างรวดเร็ว และคุณจะประหลาดใจกับผลประโยชน์ที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะสามารถรวมกลุ่มธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นในแต่ละวันได้รับผลประโยชน์ที่มากขึ้น และดำเนินต่อไปในธุรกิจที่เหมาะสมยิ่งขึ้นหากคุณต้องการทำเช่นนั้น แต่ในการทำทุกสิ่งเหล่านี้ คุณต้องไม่หลงลืมวิสัยทัศน์ของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการหรือศรัทธาและจุดประสงค์ที่จะได้รับสิ่งที่คุณต้องการ ผมขอเตือนคุณอีกคำหนึ่งเกี่ยวกับแรงจูงใจ ระวังการล่อลวงการแสวงหาอำนาจเหนือผู้อื่น ไม่มีสิ่งใดน่าชื่นชมสำหรับจิตใจที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาหรือพัฒนาเพียงบางส่วน เท่ากับการใช้อำนาจหรืออำนาจเหนือผู้อื่น ความปรารถนาที่จะปกครองเพื่อปลอดกลสิ่งใดสิ่งหนึ่งของตนเอง เป็นคำสาปของโลก
เป็นเวลานับไม่ถ้วนที่คณะประมาณสมาคมแข่งขันไปพวกเขาเรื่องงานทุกอย่างลง เพื่อที่จะขยายประกอบที่เขามี ไม่ใช่เพื่อแสวงหาชีวิตที่มากขึ้นของคนอื่น แต่เพื่อแสวงหามากเพื่อตนเอง ในปัจจุบันแรงจูงใจหลักในโลกธุรกิจและอุตสาหกรรมก็ยังคงเป็นสิ่งเดิม นั่นคือพวกคนรวบรวมกองทัพเงินดอลลาร์ของพวกเขาทำลายชีวิตและจิตใจของผู้คนล้านคนเพื่อกระเสือกกระสนแย่งชิงอำนาจเหนือผู้อื่น พระมหากษัตริย์ของการค้าเช่นเดียวกับพระมหากษัตริย์ของการเมืองล้วนได้รับแรงบันดาลใจจากการกระหายน้ำของอำนาจ พระเยซูทรงมองเห็นความปรารถนาที่จะรวมความต้องการด้านอำนาจนี้ว่าเป็นแรงผลักดันของโลกอันชั่วร้ายที่พระองค์พยายามจะโค่นล้มอ่านบทที่ 23 ของมัทธิวแล้วดูว่าพระองค์ทรงวาดภาพความปรารถนาของพวกฟาริสีที่อยากจะถูกเรียกว่าเจ้านายอยากจะนั่งบนที่สูงอยากจะมีอำนาจเหนือผู้อื่นอยากจะวางภาระบนบ่าของผู้ด้อยโอกาสและสังเกตว่าพระองค์ทรงเปรียบเทียบความปรารถนาที่จะครอบครองอำนาจนี้กับความปรารถนาอย่างพี่น้องที่แสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันซึ่งพระองค์ทรงเรียกผู้สาวกของพระองค์ว่าระวังการล่อลวงที่จะแสวงหาอำนาจเพื่อเป็นเจ้านายได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่เหนือกว่าคนทั่วไปเพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่นด้วยการแสดงที่ฟุ่มเฟือยและอื่นๆจิตใจที่แสวงหาอำนาจเหนือผู้อื่นคือจิตใจที่แข่งขันและจิตใจที่แข่งขันไม่ใช่จิตใจที่สร้างสรรค์เพื่อที่จะควบคุมสภาพแวดล้อมของคุณและชะตาชีวิตของคุณไม่จำเป็นเลยที่คุณจะต้องปกครองเหนือเพื่อนมนุษย์ขับพระอินทร์คือเมื่อคุณตกอยู่ในการต่อสู้เพื่อที่สูงของโลกคุณก็เริ่มถูกครองงำโดยชะตาและสภาพแวดล้อมและการร่ำรวยของคุณก็กลายเป็นเรื่องแห่งโอกาสและการคาดคะเนระวังความคิดที่แข่งขันไม่มีถ้อยคำใดอธิบายหลักการการกระทำสร้างสรรค์ได้ดีกว่าคำประกาศที่น่ารักของหลักคุณธรรมทองของโจนแห่งโทเลนโดผู้ล่วงลับว่าสิ่งที่ฉันต้องการสำหรับตัวเองฉันก็ต้องการสำหรับทุกคนด้วยเช่นกันบทที่ 15 มนุษย์ผู้ก้าวหน้าสิ่งที่ฉันกล่าวไว้ในบทสุดท้ายนี้ใช้ได้กับทั้งผู้ประกอบอาชีพและผู้รับจ้างรวมทั้งผู้ที่ประกอบธุรกิจทางการค้าด้วยแม้ว่าคุณจะเป็นแพทย์ครูหรือนักบวชหากคุณสามารถมอบชีวิตที่เพิ่มพูนแก่ผู้อื่นและทำให้พวกเขาตระหนักถึงความจริงข้อนี้พวกเขาก็จะดึงดูดคุณและคุณจะร่ำรวยแพทย์ผู้ยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของตนเองในฐานะผู้รักษาผู้ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จและทำงานเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์นั้นอย่างสมบูรณ์ด้วยศรัทธาและเป้าหมายดังที่ได้อธิบายไว้ในบทก่อนๆเขาจะใกล้ชิดกับแหล่งกำเนิดแห่งชีวิตมากจนประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์คนไข้จะมาหาเขาเป็นจำนวนมากไม่มีใครมีโอกาสได้นำคำสอนในหนังสือเล่มนี้ไปปฏิบัติได้มากไปกว่าแพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพไม่สำคัญว่าเขาจะสังกัดสำนักใดเพราะหลักการรักษาโรคเป็นของทุกคนและทุกคนสามารถบรรลุได้เหมือนกันบุคคลผู้ก้าวหน้าในวงการแพทย์ผู้มีภาพจิตใจที่ชัดเจนในตนเองว่าประสบความสำเร็จและผู้ที่ปฏิบัติตามกฎแห่งศรัทธาจุดมุ่งหมายและความกตัญญูจะรักษาทุกกรณีที่เขารับการรักษาได้ไม่ว่าเขาจะใช้วิธีการรักษาแบบใดก็ตามในแวดวงศาสนาโลกต่างร้อมเรียกหานักบวชผู้สามารถถอนศาสตร์แห่งชีวิตอันสมบูรณ์ที่แท้จริงแก่ผู้ฟังผู้ที่เชี่ยวชาญรายละเอียดของศาสตร์แห่งความร่ำรวยควบคู่กับศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นศาสตร์แห่งการมีสุขภาพดีศาสตร์แห่งการยิ่งใหญ่และศาสตร์แห่งการชนะใจและผู้ที่สอนรายละเอียดเหล่านี้จากธรรมมาสจะไม่มีวันขาดแคลนชุมชนนี่คือพระกิตติคุณที่โลกต้องการซึ่งจะทำให้เกิดผลิวางชีวิตและผู้คนจะฟังด้วยความยินดีและจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่แก่ผู้ที่นำชีวิตนั้นมาให้พวกเขาสิ่งที่จำเป็นในขณะนี้คือการสาธิตวิทยาศาสตร์แห่งชีวิตจากธรรมมาสเราต้องการนักเทศนาที่ไม่เพียงแต่บอกเราได้ว่าทำอย่างไรแต่ยังให้เห็นด้วยว่าทำอย่างไรบนตนเองเราต้องการนักเทศนาผู้ร่ำรวยสุขภาพยิ่งใหญ่และเป็นที่รักซึ่งจะสอนเราถึงวิธีการบรรลุสิ่งเหล่านี้และเมื่อเขามาเขาจะพบผู้ติดตามที่ภักดีและมากมายความจริงข้อนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันกับครูผู้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆด้วยความก้าวหน้าและจุดพุ่งหมายของชีวิตเขาจะไม่มีวันตกงานและครูคนใดที่มีศรัทธาและจุดมุ่งหมายนี้ก็สามารถมอบมันให้กับลูกศิษย์ได้เขาจะอดไม่ได้ที่จะมอบมันให้กับพวกเขาถ้ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและการปฏิบัติของเขาเองสิ่งที่เป็นจริงเกี่ยวกับครูนักเทศนาและแพทย์ก็เป็นความจริงเกี่ยวกับทนายความทันตแพทย์นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ตัวแทนประกันชีวิต
และของทุกๆคน การกระทำทั้งจิตใจและส่วนตัวที่ข้าพเจ้าได้บรรยายไว้ต่างไร้ที่ติ ไม่อาจล้มเหลวได้ ชายหญิงทุกคนที่ปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างมั่นคง อดทน และตรงประเด็น ยอมร่ำรวยมั่งคั่งแนวรุ่งเช้ากฎการเพิ่มพูนชีวิตมีความแน่นอนทางคณิตศาสตร์ในการดำเนินงานเช่นเดียวกับกฎแรงโน้มถ่วง การร่ำรวยเป็นศิลปศาสตร์ที่แน่ชัด ผู้รับจ้างจะพบว่ากรณีของเขาเป็นเช่นนี้ เช่นเดียวกับกรณีอื่นๆที่กล่าวถึง อย่าคิดว่าคุณไม่มีโอกาสร่ำรวย เพียงเพราะคุณทำงานที่ไม่มีโอกาสก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัด ค่าจ้างต่ำและค่าครองชีพสูง จงสร้างวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ แล้วเริ่มต้นลงมือทำด้วยศรัทธาและเป้าหมายทำทุกอย่างที่ทำได้ในแต่ละวัน และทำแต่ละงานให้ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบ ใส่พลังแห่งความสำเร็จและจุดมุ่งหมายที่จะร่ำรวยลงไปในทุกสิ่งที่คุณทำแต่อย่าทำสิ่งนี้เพียงด้วยความคิดจะเอาใจนายจ้างของคุณ หวังว่าเขาหรือคนที่อยู่เหนือกว่าคุณจะเห็นงานดีๆของคุณ และเลื่อนขั้นให้คุณ แต่ไม่น่าเป็นไปได้ที่เขาจะทำเช่นนั้น บุคคลที่เพียงแค่เป็นคนงานที่ดี ที่ทำหน้าที่ของตนเองตามความสามารถที่ประสบความสำเร็จ และพอใจกับตำแหน่งที่นั่น ถือเป็นบุคคลที่มีค่าแก่นายจ้าง และไม่ใช่ผลประโยชน์ของนายจ้างที่จะเลื่อนขั้นเขาให้ เขาจะมีค่ามากกว่าเมื่ออยู่ในตำแหน่งนั้น เพื่อให้มั่นใจในการก้าวหน้าจำเป็นต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่าเพียงแค่มีขนาดใหญ่เกินไปสำหรับที่แห่งนั้น บุคคลที่มั่นใจว่าจะก้าวหน้าคือบุคคลที่ยิ่งใหญ่เกินสถานการณ์ของเขา และมีความคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับว่าตนเองต้องการเป็นอะไร บุคคลที่รู้ว่าตนสามารถเป็นได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ และบุคคลที่มุ่งมั่นที่จะเป็นในสิ่งที่ตนเองต้องการ อย่าพยายามเติมเต็มตำแหน่งที่คุณอยู่ในปัจจุบัน เพียงเพื่อเอาใจนายจ้าง จงทำเช่นนั้นด้วยความคิดที่จะก้าวหน้าตัวเอง จงยึดมั่นในความเชื่อและจุดมุ่งหมายของการขึ้นเงินเดือนในเวลาทำงาน หลังเลิกงานและก่อนเลิกงาน จงยึดมั่นในความเชื่อและจุดมุ่งหมายนั้น เพื่อที่ทุกคนที่พบเจอคุณ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน หรือคนรู้จักในสังคม จะรู้สึกถึงพลังแห่งจุดมุ่งหมายที่แผ่ออกมาจากคุณ เพื่อที่ทุกคนจะรู้สึกถึงความก้าวหน้าและการเติบโตจากคุณ ผู้ชายจะรู้สึกดึงดูดคุณ และหากไม่มีโอกาสในการก้าวหน้าในงานปัจจุบัน คุณจะมองเห็นโอกาสในการหางานใหม่ในเร็ววัน มีพลังที่ไม่เคยล้มเหลวที่จะเสนอโอกาสให้กับมนุษย์ที่กำลังก้าวไปข้างหน้า ที่เคลื่อนไหวไปตามหลักการ พระเจ้าไม่สามารถช่วยคุณได้ถ้าคุณทำในรูปแบบใด พระองค์จะต้องทำเช่นนั้นเพื่อช่วยตัวพระองค์เอง ไม่มีอะไรในสถานการณ์ของคุณ หรือในสถานการณ์อุตสาหกรรมที่จะฉุดรั้งคุณไว้ได้ หากคุณไม่สามารถร่ำรวยจากการทำงานให้กับทุนเหล็กได้ คุณก็สามารถร่ำรวยจากฟาร์มขนาด10 ไร่ได้ และหากคุณเริ่มต้นเคลื่อนไหวไปในวิธีการที่แน่นอนแล้ว คุณจะหลุดพ้นจากเกลี้ยงมือของการทำงานในทุนเหล็ก และเข้าไปใช้ฟาร์มหรือตรงไหนก็ตามที่คุณต้องการได้ หากพนักงานแค่เพียงไม่กี่พันคนเข้าร่วมในวิธีการที่มั่นคง ไม่นานทุนเหล็กก็จะตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้าย จะต้องเพิ่มโอกาสให้จับคนงานมากขึ้น หรือไม่เช่นนั้นก็ต้องเลิกกิจการไป ไม่มีใครต้องทำงานให้กับทุนเหล็ก ทุนเหล็กสามารถกักขังคนไว้ในสภาพที่เรียกว่าสิ้นหวังได้ ตราบใดที่มีคนที่ไม่รู้ศาสตร์แห่งความร่ำรวย หรือเฉื่อยชาทางจิตใจเกินไปที่จะปฏิบัติตาม เริ่มต้นวิธีคิดและการกระทำเช่นนี้ และความเชื่อและจุดมุ่งหมายของคุณ จะทำให้คุณมองเห็นโอกาสที่ทำให้สถานการณ์ของคุณดีขึ้นอย่างรวดเร็ว โอกาสเหล่านั้นจะมาถึงอย่างรวดเร็ว เพราะพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ร่วมกับทุกสิ่ง และกำลังทำงานเพื่อคุณ และจะนำโอกาสเหล่านี้มาให้คุณ อย่ารอคอยโอกาสที่จะเป็นทุกสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อมีโอกาสให้คุณเป็นมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ และคุณรู้สึกถูกผลักดันให้คว้ามันไว้ มันจะเป็นก้าวแรกสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่า ในจักรวาลนี้ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการขาดแคลนโอกาสสำหรับคนที่กำลังทำงาน ที่ดำเนินการไปด้วยดี จักรวาลมีรากฐานที่ทุกสิ่งจะอำนวยประโยชน์แก่เขา และทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของเขา และเขาต้องร่ำรวยอย่างแน่นอนหากเขากระทำและคิดในทางที่ถูกต้อง ดังนั้น ขอให้ชายและหญิงผู้หารายได้อ่านหนังสือเล่มนี้อย่างตั้งใจ และลงมือกระทำตามแนวทางที่กำหนดไว้ด้วยความมั่นใจ หนังสือเล่มนี้จะไม่ล้มเหลว บทที่ 16 ข้อควรระวังและข้อสังเกตสรุป คนจำนวนมากจะเยาะเย้อความคิดที่ว่า มีวิทยาศาสตร์ที่แน่นอนในการร่ำรวย โดยมีความคิดว่าความมั่งคั่งมีจำกัด พวกเขาจะยืนรานว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงสถาบันทางสังคมและของรัฐเสียก่อน แม้กระทั่งคนจำนวนมาก
ก็สามารถได้รับความสามารถดังกล่าวได้ แต่นี่ไม่เป็นความจริง เป็นเรื่องจริงที่รัฐบาลที่มีอยู่ทำให้คนส่วนใหญ่ยากจน แต่เป็นเพราะคนส่วนใหญ่ไม่คิดและกระทำในทางที่ถูกต้อง หากมวลชนเริ่มเดินหน้าตามที่หนังสือเล่มนี้แนะนำรัฐบาลหรือระบบอุตสาหกรรมก็ไม่อาจตรวจสอบพวกเขาได้ ระบบทั้งหมดต้องได้รับการปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับการเคลื่อนตัวไปข้างหน้า หากประชาชนมีจิตใจก้าวหน้า มีศรัทธาว่าตนสามารถร่ำรวยได้ และมุ่งไปข้างหน้าด้วยจุดมุ่งหมายที่แน่วแน่ที่จะร่ำรวย ไม่มีสิ่งใดจะทำให้พวกเขาอยู่ในความยากจนได้ บุคคลอาจเข้าสู่เส้นทางนี้เมื่อใดก็ได้ ภายใต้รัฐบาลใดก็ได้ และทำให้ตนเองร่ำรวย และเมื่อบุคคลจำนวนมากทำเช่นนั้น ภายใต้รัฐบาลใดๆก็ตาม พวกเขาจะทำให้ระบบถูกปรับเปลี่ยน เพื่อเปิดทางให้ผู้อื่น ยิ่งผู้ชายร่ำรวยจากการแข่งขันมากเท่าไรก็ยิ่งส่งผลเสียต่อผู้อื่นมากเท่านั้น ยิ่งมีคนร่ำรวยจากความคิดสร้างสรรค์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นผลดีต่อผู้อื่นมากเท่านั้น การกอบกู้เศรษฐกิจของมวลชนจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อ ผู้คนจำนวนมากปฏิบัติตามวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่กำหนดไว้ในหนังสือเล่มนี้ และกลายเป็นคนร่ำรวย คนเหล่านี้จะแสดงหนทางและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ความปรารถนาในชีวิตที่แท้จริง พร้อมด้วยศรัทธาว่าสามารถบรรลุได้ และมีจุดมุ่งหมายที่จะบรรลุถึงสิ่งนั้น อย่างไรก็ตามณตอนนี้ แค่รู้ว่าทั้งรัฐบาลที่คุณอยู่ภายใต้ หรือระบบทุนนิยมหรือระบบอุตสาหกรรมการแข่งขันก็เพียงพอแล้ว เมื่อคุณก้าวเข้าสู่โลกของความคิดสร้างสรรค์ คุณจะก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด และกลายเป็นพลเมืองของอาณาจักรอื่น แต่จำไว้ว่าความคิดของคุณต้องอยู่ในขอบเขตของความคิดสร้างสรรค์ คุณจะไม่ถูกทรยศให้มองว่าอุปทานมีจำกัด หรือกระทำในระดับศีลธรรมของการแข่งขัน แม้แต่วินาทีเดียว เมื่อใดก็ตามที่คุณตกอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆก็แก้ไขตัวเองทันที เพราะเมื่อคุณอยู่ในความคิดที่แข่งขัน คุณจะสูญเสียความร่วมมือของทุกความคิด ไม่ต้องเสียเวลาในการวางแผนว่า คุณจะรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างไร ยกเว้นแต่ในกรณีที่นโยบายที่จำเป็นอาจส่งผลกระทบต่อการกระทำของคุณในวันนี้ คุณให้ความสำคัญกับการทำงานในวันนี้ให้สำเร็จลุล่วงสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่กังวลกับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ คุณสามารถจัดการมันได้เมื่อถึงเวลา ไม่ต้องกังวลกับคำถามว่า คุณจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่อาจขวางหน้าบริษัทของคุณได้อย่างไร ยกเว้นแต่คุณเห็นชัดว่า คุณต้องเปลี่ยนเส้นทางในวันนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงอุปสรรคเหล่านั้น ไม่ว่าสิ่งกีดขวางจะดูใหญ่โตมโหฬารได้ขนาดไหนในระยะไกล คุณจะพบว่าหากดำเนินไปในทางที่แน่นอน สิ่งกีดขวางนั้นจะหายไปเมื่อขุดเข้าใกล้ หรือจะปรากฏเป็นทางผ่านหรืออ้อมไป ไม่มีสถานการณ์ใดที่จะเกิดขึ้นพร้อมกันได้ ที่จะทำลายผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ใด ผู้กำลังมุ่งหน้าสู่ความมั่งคั่งตามหลักวิทยาศาสตร์อย่างเคร่งครัดได้ ไม่มีผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ปฏิบัติตามกฎหมายจะล้มเหลวในการร่ำรวย เช่นเดียวกับไม่มีใครสามารถคูณ2ด้วย2แต่ล้มเหลวในการได้4ไม่ต้องกังวลกับภัยพิบัติ อุปสรรค ความตื่นตระหนก หรือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เพราะถึงเวลาที่จะเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นเมื่อเกิดขึ้นต่อหน้าคุณในปัจจุบัน และคุณจะพบว่า ความยากลำบากทุกอย่างมาพร้อมกับหนทางที่จะเอาชนะมันได้ เพราะวังคำพูดของคุณ อย่าพูดถึงตัวเอง เรื่องราวของคุณ หรือสิ่งอื่นใดในลักษณะที่ทำให้ท้อแท้หรือท้อแท้ใจ อย่ายอมรับความเป็นไปได้ที่จะล้มเหลว หรือพูดในลักษณะที่สื่อให้เห็นว่าการล้มเหลวนั้นอาจเกิดขึ้น ไม่พูดถึงช่วงเวลาที่ยากลำบาก หรือพูดถึงสภาวะทางธุรกิจที่น่าสงสัย ช่วงเวลานี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก และน่าสงสัยทางธุรกิจสำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์การแข่งขัน แต่สำหรับคุณจะไม่ใช่ คุณสามารถสร้างสิ่งที่คุณต้องการได้ และคุณอยู่เหนือความกลัวการแข่งขันมากกว่าผู้ใด เมื่อคนอื่นกำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก และธุรกิจที่ย่ำแย่ คุณจะพบกับโอกาสที่ดีที่สุด จงฝึกฝนตัวเองให้คิดและมองโลกในฐานะที่กำลังเกิดขึ้น กำลังเติบโต และมองสิ่งที่ดูเหมือนชั่วร้ายเป็นเพียงสิ่งที่ยังไม่พัฒนา จงพูดในแง่ของความก้าวหน้าเสมอ การทำอย่างอื่นคือการปฏิเสธความเชื่อ และการปฏิเสธความเชื่อคือการสูญเสียความเชื่อ อย่าปล่อยให้ตัวเองรู้สึกผิดหวัง คุณอาจคาดหวังที่จะได้สิ่งหนึ่งในเวลาหนึ่ง แต่กลับไม่ได้สิ่งนั้นในตอนนั้น และสิ่งนี้จะดูเหมือนความล้มเหลวสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณยึดมั่นในความเชื่อของคุณ คุณจะพบว่าความล้มเหลวปรากฏชัด ดำเนินต่อไปในทางใดทางหนึ่ง และถ้าคุณไม่ได้รับสิ่งนั้น
คุณจะได้รับสิ่งที่ดีกว่ามากจนคุณจะเห็นว่าความล้มเหลวที่ดูเหมือนเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จริงๆนักศึกษาในสาขานี้ตั้งใจจะทำบริษัทผสมที่ดูเหมือนว่าเขาจะทำถึงเวลาที่น่าปรารถนาอย่างยิ่งนักและเขาทำงานอยู่หลายสัปดาห์เพื่อให้สำเร็จเมื่อถึงเวลาสำคัญสิ่งนั้นก็ล้มเหลวอย่างอธิบายไม่ได้ราวกับว่ามีสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังทำงานลับๆขัดขวางเขาอยู่เขาไม่ได้ผิดหวังตรงกันข้ามเขาขอบคุณพระเจ้าที่ความปรารถนาของเขาถูกเอาชนะและดำเนินต่อไปอย่างมั่นคงด้วยจิตใจที่สำนึกบุญคุณในอีกหลายสัปดาห์โอกาสที่ดีกว่าก็มาถึงเขาจนเขาไม่ทำข้อตกลงแรกด้วยและเขาเห็นว่าจิตใจที่รู้มากกว่าที่เขารู้ได้ป้องกันเขาจากการสูญเสียสิ่งที่ดีกว่าด้วยการเข้าไปพัวพันกับสิ่งที่น้อยกว่านั่นคือหนทางที่ความล้มเหลวทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณยังคงศรัทธายึดมั่นในจุดประสงค์มีความกตัญญูและทำสิ่งที่สามารถทำได้ในวันนั้นในแต่ละวันโดยทำแต่ละการกระทำให้สำเร็จตามหลักการเมื่อคุณล้มเหลวนั่นเป็นเพราะคุณไม่ได้ร้องขอมากพอจงก้าวต่อไปแล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณแสวงหาก็จะมาหาคุณอย่างแน่นอนเช่นกันจงจำสิ่งนี้ไว้คุณจะไม่ล้มเหลวเพียงเพราะคุณขาดพรสวรรค์ที่จำเป็นต่อการทำงานที่คุณปรารถนาถ้าคุณยังคงทำต่อไปตามที่เขาแนะนำคุณจะพัฒนาพรสวรรค์ทุกอย่างที่จำเป็นต่อการทำงานของคุณหนังสือเล่มนี้ไม่ได้กล่าวถึงสารของการปลูกฝังพรสวรรค์แต่เป็นเพียงกระบวนการที่แน่นอนและง่ายดายเช่นเดียวกับการสร้างความมั่งคั่งอย่างไรก็ตามอย่าลังเลและหลงทางเพราะกลัวว่าเมื่อไปถึงที่แห่งหนึ่งแล้วคุณจะล้มเหลวเพราะขาดความสามารถจงก้าวต่อไปแล้วเมื่อไปถึงที่นั่นความสามารถนั้นก็จะมาถึงคุณแหล่งพลังงานอำนาจเช่นเดียวกันที่ทำให้ลินคอล์นผู้ไร้การศึกษาสามารถทำงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งเคยทำได้ในรัฐบาลคุณก็เปิดโอกาสไว้ให้ตัวเองสามารถดึงเอาสติปัญญาทั้งหมดที่มีอยู่มาใช้ในการรับมือกับความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายจงก้าวต่อไปด้วยความศรัทธาที่เปี่ยมล้นจงศึกษาหนังสือเล่มนี้ใช้มันเป็นเพื่อนคู่ขนานจนกว่าคุณจะเข้าใจแนวคิดทั้งหมดที่อยู่ในนั้นอย่างถ่องแท้ในขณะที่คุณกำลังมั่นคงในความเชื่อนี้คุณควรละทิ้งกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจและความสนุกสนานส่วนใหญ่และหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีการเสนอแนวคิดที่ขัดแย้งกับสิ่งเหล่านี้ในการบรรยายหรือเทศนาอย่าอ่านวรรณกรรมที่มองโลกในแง่ร้ายหรือขัดแย้งหรือถกเถียงในเรื่องนี้อ่านหนังสือให้น้อยที่สุดนอกเหนือจากนักเขียนที่กล่าวถึงในคำนำใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ไปกับการไตร่ตรองวิสัยทัศน์ของคุณฝึกฝนความกตัญญูและอ่านหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้มีทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของความมั่งคั่งและคุณจะพบสาระสำคัญทั้งหมดที่สรุปไว้ในบทถัดไปบทที่ 17 บทสรุปของศาสตร์แห่งการร่ำรวยมีสิ่งที่มีความคิดซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาและในสถานะดั้งเดิมของมันจะแทรกซึมทะลุทะลวงและเติมเต็มช่องว่างระหว่างจักรวาลความคิดในสารนี้จะผลิตสิ่งที่จินตนาการขึ้นมามนุษย์สามารถสร้างสิ่งต่างๆขึ้นในความคิดได้และโดยการปลูกฝังความคิดของเขาลงบนสิ่งที่ไม่มีรูปร่างเขาก็สามารถสร้างสิ่งที่เขาคิดถึงขึ้นมาได้เพื่อที่จะทำเช่นนี้มนุษย์จะต้องผ่านจากจิตใจที่แข่งขันไปสู่จิตใจที่สร้างสรรค์มิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถสอดคล้องกับสติปัญญาที่ไร้รูปซึ่งสร้างสรรค์อยู่เสมอและไม่เคยแข่งขันในจิตวิญญาณได้มนุษย์อาจเข้าสู่ความสมดุลได้อย่างสมบูรณ์กับแก่นสารอันไร้รูปด้วยการสำนึกในบุญคุณอย่างจริงใจและมีชีวิตชีวาต่อพรที่มันประทานให้แก่เขาความกตัญญูจะรวมจิตใจของมนุษย์กับสติปัญญาของแก่นสารเพื่อให้ความคิดของมนุษย์ได้รับการตอบสนองจากแก่นสารอันไร้รูปมนุษย์จะคงอยู่ในห้วงแห่งการสร้างสรรค์ได้ก็ต่อเมื่อรวมตนเองเข้ากับสติปัญญาอันไร้รูปผ่านความรู้สึกสำนึกในบุญคุณที่ลึกซึ้งและต่อเนื่องมนุษย์ต้องสร้างภาพจิตที่ชัดเจนและแน่ชัดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาปรารถนาจะมีปรารถนาจะทำหรือปรารถนาจะเป็นและเขาต้องยึดภาพจิตนี้ไว้ในความคิดพร้อมกับสำนึกในพระคุณอันสูงส่งที่พระองค์ประทานความปรารถนาทั้งหมดให้แก่เขาผู้ที่ปรารถนาจะร่ำรวยต้องใช้เวลาว่างใคร่ครวญถึงวิสัยทัศน์ของตนและด้วยความขอบคุณอย่างจริงใจที่ความจริงนั้นประทานให้แก่เขาไม่ควรเน้นย้ำถึงความสำคัญของการใคร่ครวญภาพจิตบ่อยครั้งควบคู่ไปกับศรัทธาอันแน่วแน่และความกตัญญูอย่างสุดซึ้งนี่คือกระบวนการที่ทำให้เกิดความประทับใจแก่ผู้ไร้รูปและพลังการสร้างสรรค์ก็เริ่มทำงานพลังการสร้างสรรค์ทำงานผ่านช่องทางที่ถูกสร้างขึ้นมาของการเติบโตตามธรรมชาติ
และระบบอุตสาหกรรมและสังคม ทุกสิ่งที่รวมอยู่ในภาพจิตของเขาจะถูกนำพาไปให้ผู้ที่ปฏิบัติตามคำแนะนำข้างต้น และศรัทธาของเขาไม่หวั่นไหว สิ่งที่เขาต้องการจะมาถึงเขาผ่านวิธีทางการค้าและการพาณิชย์ที่ยอมรับ เพื่อที่จะได้รับสิ่งที่ตนเองต้องการเมื่อถึงเวลา มนุษย์จะต้องกระตือรือร้น และกิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่เติมเต็มสถานะปัจจุบันเท่านั้น เขาจะต้องรำลึกถึงจุดมุ่งหมายที่จะร่ำรวยผ่านการตระหนักรู้ในภาพจิต และเขาจะต้องทำทุกสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในวันนั้นทุกวัน โดยระมัดระวังในการทำแต่ละอย่างให้ประสบความสำเร็จ เขาจะต้องมอบคุณค่าการใช้งานที่มากกว่ามูลค่าเงินทองให้แก่ทุกคน ที่เขาได้รับเพื่อแต่ละธุรกรรมทำให้มีชีวิตมากขึ้น และเขาจะต้องยึดมั่นในความคิดที่ก้าวหน้าเพื่อให้ความรู้สึกของการเพิ่มขึ้นนั้น ได้ถูกสื่อสารไปยังทุกคนที่เขาได้ติดต่อด้วย บุรุษและมารดาที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนข้างต้น จะได้รับความร่ำรวยอย่างแน่นอน และความร่ำรวยที่พวกเขาได้รับจะเป็นไปตามสัดส่วนที่แน่นอนของวิสัยทัศน์ของพวกเขา ความชัดเจนของจุดมุ่งหมายของพวกเขา ความมั่นคงของศรัทธาของพวกเขา และความลึกซึ้งของความกตัญญู